สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brush and Bolter ครับวันนี้เราจะดำดิ่งเข้าสู่หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของ Imperial of Man ในจักรวาลของ Warhammer 40K กับเรื่องราวของ Horus Heresy และการเกิดขึ้นของพลังแห่ง Chaos เหตุใด Emperor จึงตัดสินใจไม่บอกความลับอันน่ากลัวเหล่านี้แก่เหล่า Primarch และการเลือกนั้นจะนำไปสู่การทรยศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Imperial ได้อย่างไรถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเดินทางย้อนเวลาแล้วไปพบกับความจริงอันดำมืดพร้อมกันได้เลยครับก่อนอื่นผมขอโอกาสนี้ขอโทษสำหรับระยะเวลาที่ห่างหายจากคลิปก่อนหน้านี้ไปค่อนข้างนานนะครับคำอธิบายที่ง่ายที่สุดก็คือผมใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลและเรียบเรียงใหม่เยอะมากๆครับมากกว่านั้นแล็ปท็อปที่ผมใช้ทำงานเป็นประจำเนี่ยฝาพับจอมันเคยพังมาแล้วหลายครั้งนะครับและช่วงเดือนที่ผ่านมานี่คือพังติดกัน 2-3 ครั้งนะครับจนครั้งสุดท้ายผมไม่อยากเสียเวลาแล้วก็เลยใช้วิธีเอาเทปแปะแทนนะครับไม่ซ่อมแล้วและตอนนี้เราจะเดินทางต่อจากประวัติศาสตร์ของเอลดาไปยังเรื่องราวที่สำคัญและซับซ้อนที่สุดเรื่องหนึ่งในจักรวาลแห่งศตวรรษที่41นั่นก็คือการผงาดขึ้นของเผ่าพันธุ์มนุษยชาติและอิมพีเรียมกาลครั้งหนึ่งมีชายผู้หนึ่งผู้ซึ่งเกิดในยุคที่ถูกลืมถูกสร้างขึ้นโดยพลังที่ไม่มีใครรู้จักเขานั้นได้ข้ามผ่านการเวลาโดยรู้ถึงจุดมุ่งหมายหนึ่งเดียวของตนนั่นคือการนำพามวลมนุษยชาติไปสู่จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกาแล็กซีและ Imperium of Man ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในยุคนั้นเขาเป็นที่รู้จักกันในนามเดียวนั่นก็คือ The Emperor of Mankind ในสงครามมันมืดมิดที่ไม่มีวันสิ้นสุดในอนาคตมนุษยชาติได้ผงาดขึ้นมาควบคุมและรักษาจักรวรรดิที่แผ่ขยายไปทั่วกาแล็กซีจักรวรรดินี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Imperium of Mankind Imperium เป็นองค์กรทางการเมืองที่ใหญ่และทรงอำนาจที่สุดในกาแล็กซีมันได้ถูกสถาปนาขึ้นมานานกว่า10,000 ปีจนถึงปัจจุบันในยุค Warhammer 40K Imperium of Man ประกอบด้วยดาวเคราะห์ระบบดาวและกองกำลังต่างๆทั่วทั้งกาแล็กซีซึ่งทั้งหมดนั้นจะมีพลเมืองของจักรวรรดิและผู้สืบเชื้อสายของพวกเขาอย่างไรก็ตามไม่ใช่มนุษย์ทุกคนที่เป็นสมาชิกของ Imperium อย่างสมบูรณ์และผมก็คิดว่าผู้ฟังทุกคนก็คงคาดเดาได้ในสังคมแบบนี้ย่อมมีผู้ที่จะเลือกใช้ชีวิตอยู่นอกขอบเขตของกฎหมายรวมถึงกองกำลังค้าของเถื่อนต่างๆและบุคคลที่สำคัญที่สุดใน Imperium เขาคือผู้ก่อตั้งผู้ช่วยเหลือและผู้ปกครองของจักรวรรดิแห่งนี้ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนาม Emperor of Mankind พระองค์นั้นได้ก่อตั้ง Imperium เมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อนเทียบจากวันเวลาที่ปัจจุบันมีการระบุไว้ในจักรวาลของ Warhammer 40K เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากช่วงเวลาที่โหดร้ายเป็นพิเศษจากการล่มสลายของสังคมในยุค Age of Strife ในคลิปนี้ผมจะอธิบายสถานะทางการเมืองของ Imperium รวมถึงประวัติศาสตร์เบื้องหลังว่าเหตุใดมนุษยชาติจึงสามารถมาถึงจุดนี้ของอนาคตอันไกลโพ้นได้อย่างไรก็ตามด้วยความซับซ้อนและความลึกของเนื้อเรื่องผมอาจจะไม่สามารถครอบคลุมได้ทั้งหมดในเรื่องรายละเอียดอย่างครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีอีเวนต์บางส่วนที่ผมจะทำคลิปแยกออกไปนะครับแต่ผมจะพยายามครอบคลุมเนื้อหาที่สำคัญและเกี่ยวข้องให้ได้มากที่สุดครับในยุคปัจจุบันนั้น The Emperor of Man ยังคงนั่งอยู่ในฐานะบุคคลที่ทรงพลังอย่างยิ่งใน Imperiumตัวพระองค์นั้นคือศูนย์กลางของมวลมนุษยชาติในศตวรรษที่41ด้วยพลังอันมหาศาลของเขาแต่ในความเป็นจริงนั้นพระองค์แทบจะไม่ใช่มนุษย์แล้วเนื่องจากได้รับบาดเจ็บสาหัสในช่วงสงครามครั้งสุดท้ายของยุคที่เรียกว่า Horus Heresy ซึ่งหากปราศจากเสียงจิตของพระองค์ที่คอยเฝ้าระวังปกป้องและวางแผนอยู่เสมอ Imperium of Man นั้นอาจจะล่มสลายและกลับเข้าสู่ความมืดมนและแสงสว่างของมนุษยชาติอาจจะถูกดับลงอย่างถาวร The
The Emperor นั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังเหตุการณ์ Horus Heresy จนปัจจุบันเขาดำรงอยู่เพียงในสภาพของร่างที่ไร้ชีวิตภายในห้องสเตซิสที่เรียกว่า Golden Throne ซึ่งทำให้พระองค์สามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างชั่วนิรันดร์และยังคงชี้นำมนุษยชาติผ่านเสียงกระซิบทางจิตมาแล้วกว่า10,000 ปีแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้สวยหรูไปซะทุกอย่างยังคงมีเงื่อนไขที่โหดร้ายที่สุดนั่นก็คือเหล่าไซเกอร์นับพันต้องถูกสังเวยในทุกๆวันโดยใช้พลังและจิตวิญญาณของพวกเขาเพื่อคงสภาพการมีชีวิตอยู่ของ The Emperor ซึ่งได้รับการดูแลและปกป้องอย่างเข้มแข็งบนดาวบ้านเกิดโบราณที่เป็นตำนานนั่นก็คือเทอร่าหรือเรียกกันในอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือ Old Earth Imperium of Man ในจักรวาลกว้างใหญ่ปัจจุบันนี้ประกอบไปด้วยระบบดาวเคราะห์หลายพันระบบดาวเคราะห์นับพันล้านดวงและประชากรนับล้านคนขณะเดียวกันกองกำลังทหารแห่ง Imperium และเหล่าผู้บริหารมากมายของมนุษยชาติทุกคนนั้นต่างสาบานตนภักดีต่อ Emperor และยืนหยัดร่วมกันเพื่อต่อกรกับฝันร้ายที่แฝงอยู่ในจักรวาลนี้เพื่อรักษาสิ่งที่เรียกว่ามนุษยชาติในอนาคตที่มืดมนแต่เมื่อเราพูดถึงอนาคตนี้อนาคตที่เรามีเทคโนโลยีขั้นสูงสุดในมือและต้องเผชิญกับศัตรูที่น่ากลัวด้วยกองกำลังที่เรามีคำถามสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Imperium คือเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรและเพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์อันยาวนานและมืดมนของมนุษยชาติมีเบาะแสเล็กๆที่บ่งบอกถึงวิธีที่ผู้คนในสหศตวรรษที่41มองอดีตของพวกเขานั่นก็คือสัญลักษณ์นกอินทรีสองหัวของ Imperium หัวทั้งสองของมันมีตาข้างหนึ่งที่ปิดอยู่ซึ่งอาจจะเป็นการที่ตาบอดหรือการปฏิเสธที่จะมองกลับไปในอดีตส่วนตาอีกข้างที่เปิดกว้างก็เพื่อมองไปสู่อนาคตแนวคิดนี้เป็นการตีความว่าอดีตของมนุษยชาตินั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดหรืออันตรายเกินไปที่จะย้อนกลับไปมองดังนั้นพวกเราจึงเลือกมองไปข้างหน้ามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและทรงพลังยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับที่พวกเราทำมาแล้วหลายพันปีประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมีช่วงเวลาที่แบ่งแยกกันอย่างชัดเจนซึ่งเล่าเรื่องราวว่าเรามาถึงยุคของ Imperium ได้อย่างไร1 ศตวรรษนั้นเท่ากับ 1,000 ปีและ Imperium ได้ถูกสถาปนามาแล้วเป็นเวลา10 สหศตวรรษนั่นก็คือ 10,000 ปีและมนุษยชาติมีอายุราวๆ 41,000 ปีจากไทม์ไลน์นี้แสดงให้เห็นยุคต่างๆของมนุษย์ตั้งแต่ประวัติศาสตร์โบราณจนถึงยุคของ Imperium ช่วงเวลาต่างๆประกอบด้วยประวัติศาสตร์โบราณ Age of Terror ยุคทองของเทคโนโลยีหรือ Dark Age of Technology Age of Strife Unification Wars Great Crusade การล่มสลายของเอลดา Horus Heresy และ Great Scoring จากนั้นจึงเข้าสู่ยุคสุดท้ายของ Imperium of Man ประวัติศาสตร์โบราณเล่าถึงรุ่งอรุณของมนุษยชาติแต่ช่วงเวลานี้ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในลักษณะดั้งเดิมเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นประมาณ 7,000 ปีก่อนคริสตศักราชซึ่งเป็นการกำเนิดของสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ที่ต่อมาจะกลายเป็น Emperor of Mankind หัวข้อนี้นั้นยังคงเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันเป็นอย่างมากในชุมชน Warhammer 40K โดยมีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องนี้และสิ่งสำคัญที่ควรทราบนั่นก็คือไม่มีใครรู้ที่มาของ The Emperor อย่างแท้จริงทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับรู้นั้นเป็นเพียงการคาดเดาทั้งหมดเพียงเพราะทฤษฎีหนึ่งถูกกล่าวถึงหรืออ้างอิงอย่างคลุมเครือในบางครั้งไม่ได้ทำให้มันกลายเป็นความจริงแต่อย่างใดในความเป็นจริงนั้นตามที่ผมได้กล่าวไว้หลายครั้งเรื่องราวประวัติศาสตร์และเหตุการณ์ต่างๆของ Imperium มีน้อยมากๆที่ถูกจัดว่าเป็นข้อมูลแบบทางการและมันทำให้เกิดข้อมูลผิดๆทำให้ประวัติศาสตร์นั้นบิดเบือนและความจริงนั้นก็คือ Imperium นั้นรับไม่ได้กับความจริงในบางข้อการปราบปรามจึงเกิดขึ้นดังนั้นในความคิดเห็นของผมถ้าคุณพยายามที่จะหาเวอร์ชั่นที่ถูกต้องที่สุดที่คุณอยากจะฟัง
เวอร์ชั่นที่เหมาะที่สุดนั่นคือเวอร์ชั่นที่คุณเลือกจะเชื่อครับเพราะในจักรวาลที่ประวัติศาสตร์ถูกบันทึกมายาวนานนับพันปีและในยุคของความหายนะและความทุกข์ยากที่เกินจินตนาการได้การที่จะยืนยันอะไรบางอย่างว่าเป็นความจริงแท้นั่นเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์โบราณในยุคที่การบันทึกข้อมูลอย่างแม่นยำดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรอดพ้นจากการเวลาหนึ่งในเวอร์ชั่นแรกของเหตุการณ์เหล่านี้ซึ่งได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางระบุว่าในยุคโบราณมนุษย์บางคนมีความเชื่อมโยงโดยธรรมชาติหรือสามารถสัมผัสเกี่ยวกับวอร์ปได้กลุ่มเหล่านี้คือต้นกำเนิดของไซเกอร์ที่เก่าแก่ที่สุดพวกเขานั้นมักจะเป็นหมอผีหรือหมอวิญญาณในชุมชนโบราณลางสังหรณ์ของพวกเขาทำให้พวกเขาเข้าใจว่าในอนาคตมนุษยชาตินั้นจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดพวกเขาจึงตัดสินใจทำพิธีกรรมสังเวยหมู่ส่งวิญญาณและแก่นแท้ของพวกเขากลับคืนสู่วอร์ปเพื่อที่จะหลอมรวมกันและเกิดใหม่เป็นสิ่งมีชีวิตที่พลังสูงสุดจากนั้นสิ่งมีชีวิตนี้จะใช้ชีวิตต่อไปในสหัสวรรษแห่งอนาคตโดยมีการเปลี่ยนแปลงตัวตนไปเรื่อยๆเหมือนกับหนังเรื่อง Highlander บางครั้งอาจจะสวมบทบาทเป็นผู้นำที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์เพื่อชี้นำมนุษยชาติไปในทิศทางที่ถูกต้องและเมื่อมาถึงยุค Age of Strife เขาจะขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดของมนุษยชาติและรวบรวมมนุษย์ทั่วทั้งกาแล็กซี่ให้เป็นหนึ่งเดียวและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่เป็นคานอนที่คนสนใจกันมากนะครับเกี่ยวกับต้นกำเนิดของ The Emperor แต่ก็ยังคงมีทฤษฎีอื่นๆอีกมากมายสำหรับผมเรื่องราวหมอผีนี่ก็ถือว่าน่าสนใจดีแต่ก็ยังมีคำถามมากมายนะครับอย่างเช่นหากหมอผีเหล่านี้เป็นมนุษย์ยุคแรกที่มีความตระหนักรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับวอร์ปพวกเขาจะสามารถมียานทิพย์ที่ทรงพลังมากพอที่จะคาดการณ์ถึงความจำเป็นในการสร้างสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังขนาดนั้นได้อย่างไรนอกจากนี้หากพวกเขาเป็นไซเกอร์รุ่นแรกของมนุษยชาติจริงๆก็คงไม่ใช่ผู้ที่ทรงพลังมากนักและแม้พวกเขาจะรวมพลังกันแล้วพวกเขาจะสามารถอัญเชิญแชมเปี้ยนผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติได้อย่างไรและมากกว่านั้นแผนการสังเวยหมู่และหวังว่าพวกเขาจะเกิดใหม่พร้อมกันนั้นก็ดูที่จะแปลกไปหน่อยทีนี้เรามาลองฟังทฤษฎีถัดไปกันดีกว่าครับอีกทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่า The Emperor อาจเป็นหนึ่งในโอวันซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังยุคโบราณที่สร้างเอลดาออร์กหรือแม้แต่มนุษย์ทฤษฎีนี้ในช่วงแรกอาจจะดูน่าสนใจแต่พอเรามาคิดดูดีๆแล้วโอวันนั้นตามข้อมูลที่เราทราบกันมาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างขึ้นจากแสงและความมืดและถึงแม้จะมีการกล่าวว่ามีเพียงหนึ่งในโอวันที่รอดพ้นจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพวกเขาแต่ในที่สุดก็ถูกสังหารลงในช่วงที่สลาเนชถือกำเนิดขึ้นเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่เอลดาล่มสลายและหาก The Emperor เป็นหนึ่งในโอวันที่หลบหนีมาได้มันก็ไม่มีเหตุผลทางตรรกะที่พวกเขาจะเลือกเผ่าพันธุ์มนุษย์เพื่อเป็นผู้นำพวกเขาไปสู่สงครามกับเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนอื่นๆทั้งหมดและก็ยังมีคนแย้งสำหรับคนที่ไม่เชื่อทฤษฎีนี้เพราะพวกเขาบอกว่าเราไม่มีทางเข้าใจในความคิดของโอวันได้หลังจากที่เผ่าพันธุ์ของตัวเองถูกทำลายหมดแล้วบางทีพวกเขาอาจจะเกิดวิกฤตทางจิตใจขึ้นมาก็ได้และมากกว่านั้นอย่าลืมว่าThe Emperorนั้นได้เป็นผู้นำมนุษย์ไปทำสงครามกับแทบทุกเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนซึ่งไม่ได้เป็นประโยชน์ใดๆในมิชชั่นของเราดิโอวันเลยเพราะเดิมทีพวกเขาเป็นผู้สร้างชีวิตเป็นผู้หว่านเมล็ดพันธุ์ชีวิตในดวงดาวต่างๆเพื่อสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ๆในจักรวาลเว้นเสียแต่ว่าโอวันตนนี้จะเสียสติหรืออยากทำภารกิจตามใจตัวเองอย่างไรก็ตามมีบางแง่มุมที่ดูเหมือนจะสอดคล้องกับทฤษฎีนี้เช่นโอวันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังจิตสูงมากพวกเขามีความสามารถในการมองเห็นอนาคตที่กว้างไกลมีอายุขัยที่ยืนยาวเกือบจะเป็นอมตะและมีความสามารถในการปรับแต่งพันธุกรรมของมนุษย์ได้แต่ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นข้อสนับสนุนที่เบาบางมากๆและมีความเป็นไปได้สูงสุดเพียงในเชิงทฤษฎี
และก็มาถึงทฤษฎีสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นทฤษฎีที่ผมเชื่อมากที่สุดนั่นก็คือ The Emperor ไม่ได้เกิดจากแผนการสังเวยหมวนแปลกประหลาดหรือเป็นโอวันตนสุดท้ายแต่เป็นสิ่งที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสองเรื่องราวนี้ครับถ้าเราอิงจากประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดที่มีอยู่ได้แสดงให้เห็นว่ามีโอวันที่เหลืออยู่เพียงผู้เดียวได้ล่องลอยไปทั่วจักรวาลและยังคงทำในสิ่งที่พวกเขานั้นถนัดนั่นก็คือความพยายามในการสร้างหรือพัฒนาเผ่าพันธุ์ต่างๆเพื่อชดเชยความรู้สึกผิดในจิตใจจากความล้มเหลวที่ทำให้เผ่าพันธุ์ของตนนั้นถูกทำลายล้างไปหมดแล้วและอย่างที่เราทราบกันดีโอวันมีความสามารถในการสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีพลังจิตมหาศาลอย่างเช่นพวกเอนเชียนเอลดาที่สามารถเอาชนะเนครอนและคาทานได้โอวันตนสุดท้ายนั้นอาจจะเห็นภาพนิมิตแห่งอนาคตที่เลวร้ายจนไม่สามารถที่จะเบือนหน้าหนีได้และเขาก็ตัดสินใจที่จะเข้ามาแทรกแซงเหตุการณ์นี้เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเห็นการล่มสลายของเอลดาหรือการผงาดขึ้นมาของเหล่าเคออสกอดไม่ว่าอย่างไรเขานั้นรู้ดีว่าเอลดาหยิ่งยโสเกินกว่าจะยอมรับความช่วยเหลือใดๆและอย่าลืมว่าเอลดานั้นเคยหันหลังให้กับดิโอวันมานานแล้วส่วนออกนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่คาดว่าถูกสร้างขึ้นโดยดิโอวันเช่นกันออกนั้นก็หยาบกระด้างและไร้สติเกินไปสำหรับการรับมือเหตุการณ์ใหญ่เช่นนี้แทนที่จะพึ่งพาเผ่าพันธุ์ที่เข้มแข็งและหยิ่งยโสโอวันกลับหันมาหามนุษย์ที่ถึงแม้จะอ่อนแอแต่มีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่และจึงตัดสินใจสร้างสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังสูงสุดในรูปลักษณ์มนุษย์ขึ้นมาสิ่งมีชีวิตนี้จะถูกสร้างขึ้นในลักษณะที่จะไม่ทำให้มนุษย์มองว่าเป็นเทพเจ้าในทันทีแต่เป็นมนุษย์ผู้มีพลังอำนาจและมีโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่และโอวันนั้นยังทำให้สิ่งมีชีวิตนี้มีพลังจิตสูงสุดเพื่อที่จะรับมือภัยความมืดจากมิติวอร์ปไม่เพียงแค่เผชิญหน้ากับเหล่าเคออสกอดแต่ยังเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาของเนครอนอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับความจริงก็คือเราไม่สามารถทราบต้นกำเนิดของ Emperor ได้อย่างแน่ชัดเว้นแต่จะมีการค้นพบเอกสารสำคัญที่ให้หลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องคาดเดากันต่อไปจนกว่าจะถึงเวลานั้นแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือ Emperor นั้นคือมนุษย์ที่มีพลังจิตที่ทรงอำนาจเกือบเทียบเท่าเทพเจ้าพระองค์นั้นได้อยู่กับมนุษยชาติผ่านทุกช่วงของประวัติศาสตร์เรียนรู้บางครั้งชี้นำแต่ส่วนใหญ่นั้นพระองค์ยังจะไม่เปิดเผยตัวจนกระทั่งถึงเวลาที่จำเป็นต้องออกมาดำเนินการเพื่อนำพามนุษยชาติเข้าสู่ยุคแห่งอิมพีเรียมและจุดสุดท้ายที่ควรพูดถึงก็คือEmperor นั้นได้บังคับให้ใช้สังคมแบบโลกาวิสัยอย่างเคร่งครัดในช่วงแรกๆของ Imperium นี้มนุษยชาติจะระบุตัวตนของพระองค์ในฐานะมนุษย์ธรรมดามิใช่ในฐานะเทพเจ้าพวกเขานั้นจะไม่สามารถโยงความหมายทางศาสนาใดๆไปถึง Emperor ได้ทั้งนี้เพราะในช่วงเวลาหลายพันปีที่ท่านใช้ชีวิตบนโลกEmperor นั้นได้เห็นถึงความหายนะและความแตกแยกอันเลวร้ายที่ศาสนาแบบจัดตั้งนั้นสามารถก่อให้เกิดขึ้นได้พระองค์นั้นเชื่อว่ามนุษยชาติจะสามารถบรรลุศักยภาพสูงสุดได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในรัฐที่เป็นแบบโลกาวิสัยอย่างเคร่งครัดอย่างไรก็ตามแม้แต่ในช่วงครูเสดวอร์ที่ Emperor ได้พยายามรวบรวมอาณานิคมที่สูญหายของมนุษย์กลับคืนมาก็มีบางคนเริ่มแพร่ข่าวลือว่าพระองค์เป็นมากกว่ามนุษย์ผู้มีพลังอำนาจซึ่งความเชื่อนี้มีอิทธิพลมากเสียจนทำให้เหล่าแอสตาเตสบางคนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อประชาชนบางส่วนของอิมพีเรียมมองว่าท่าทีของ Emperor ที่ไม่ยอมรับความเชื่อทางศาสนาเป็นการทดสอบเพื่อแยกแยะผู้ที่สามารถมองเห็นความจริงทั้งหมดว่า Emperor แท้จริงแล้วเป็นเทพเจ้าเพียงหนึ่งเดียวของมนุษยชาติและในช่วงเวลานี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาที่รู้จักกันในนาม Age of Terror ซึ่งเป็นช่วงเวลาบนโลกตั้งแต่ศตวรรษที่1ถึง15หรือก็คือ 15,000 ปีแรกของ Old Earth ช่วงเวลานี้เป็นยุคที่มีการขยายตัวทางเทคโนโลยีอย่างมากจากยุคก่อนอุตสาหกรรมไปจนถึงยุคพลังงานฟิวชั่นการเดินทางข้ามดวงดาวและระบบสุริยะ
มนุษย์เริ่มตั้งอาณานิคมใหม่ในระบบสุริยะของเรา โดยเริ่มที่ดาวอังคารและดวงจันทร์ของดาวพฤหัสก่อนที่จะเริ่มมองหาวิธีการเดินทางให้ไกลออกไปและเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ยานอวกาศขนาดมหึมาถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มนุษย์สามารถเดินทางข้ามความว่างเปล่าระหว่างระบบสุริยะโดยใช้เครื่องยนต์ฟิวชั่นขั้นสูงที่ในเวลานั้นทำให้เกิดการเดินทางที่รวดเร็วมากๆแต่สิ่งนี้ยังคงเป็นการเดินทางที่ช้ากว่าแสงการเดินทางข้ามอวกาศในช่วงเวลานั้นต้องใช้ระยะเวลายาวนานมากๆอาจถึงขั้นใช้เวลาถึง10รุ่นอายุของมนุษย์เพื่อการไปถึงจุดหมายซึ่งทำให้การค้าและความช่วยเหลือระหว่างอาณานิคมของมนุษย์เป็นเรื่องยากมากๆส่งผลให้อาณานิคมเหล่านี้พัฒนาตัวเองเป็นรัฐที่เกือบจะเป็นอิสระข้อมูลเกี่ยวกับช่วงเวลานี้มีอยู่น้อยมากๆเนื่องจากบันทึกของอิมพีเรียมนั้นมีความกระจัดกระจายและจำกัดข้อมูลอย่างสูงมากกว่านั้น The Emperor ในช่วงเวลานั้นไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่อยากจะเข้ามาแทรกแซงพระองค์ยังคงทำงานวิจัยและพัฒนามนุษยชาติบนโลกต่อไปอย่างเงียบๆในช่วงระหว่างศตวรรษที่1 ถึง 15มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในการค้นพบและพัฒนาซึ่งจะเป็นแรงผลักดันให้มนุษยชาติก้าวไปสู่การสร้างสมาพันธ์ดวงดาวแห่งแรกในศตวรรษที่15หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สุดที่ควรกล่าวถึงในช่วงศตวรรษที่4มนุษยชาตินั้นได้ค้นพบสิ่งที่เรียกว่าวอร์ปและเริ่มทำการวิจัยเกี่ยวกับมันซึ่งถือเป็นการค้นพบที่มีความสำคัญอย่างมากเนื่องจากเป็นสิ่งที่ช่วยให้ The Emperor ตระหนักถึงความจำเป็นในการเข้ามามีบทบาทสำคัญในอนาคตเมื่อถึงศตวรรษที่15มนุษยชาติก็เข้าสู่ยุคทองแห่งเทคโนโลยีซึ่งเป็นจุดสูงสุดของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของมนุษย์ยุคนี้กินเวลาประมาณ 10,000 ปีมนุษย์ยังคงพัฒนาทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและพลังอำนาจขยายและตั้งอาณานิคมทั่วทั้งกาแล็กซีทางช้างเผือกมนุษยชาติสามารถสร้างจักรวรรดิแห่งแรกของกาแล็กซีขึ้นมาโดยศูนย์กลางการปกครองทั้งหมดจะอยู่ที่ดาวบ้านเกิดหรือโฮมเวิลด์พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายการค้าอันยิ่งใหญ่ที่ช่วยส่งเสริมการขยายตัวและความเจริญก้าวหน้าช่วงแรกของยุคทองแห่งเทคโนโลยีนี้มีชื่อเรียกย่อยว่า Stellar Exodus ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มออกจากระบบสุริยะและขยายอาณานิคมไปยังดาวดวงอื่นๆในกาแล็กซีนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่มนุษยชาติได้สร้างอาณานิคมแห่งแรกบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆและนอกระบบสุริยะโดยการเดินทางไปยังอาณานิคมเหล่านี้ใช้ยานอวกาศที่ยังคงมีความสามารถในการเดินทางด้วยความเร็วต่ำกว่าแสงหรือ Sublight Speed ซึ่งมีข้อจำกัดในการเดินทางรวมถึงความรู้ที่ยังอยู่ในช่วงพัฒนาเกี่ยวกับการสร้างยานอวกาศขนาดใหญ่เหล่านี้เมื่อยานอวกาศเหล่านี้เดินทางถึงจุดหมายปลายทางวัสดุต่างๆของยานจะค่อยๆถูกถอดออกและนำไปใช้สร้างอาณานิคมบางแห่งกลายเป็นแหล่งผลิตหรือ Manufactorum ที่สามารถผลิตเครื่องจากสงครามขนาดใหญ่เช่น Imperial Knights และ Titans ซึ่งอาณานิคมเหล่านี้ใช้ในการป้องกันตนเองจากอันตรายที่มีอยู่มากมายในกาแล็กซีเช่นเดียวกับการตั้งถิ่นฐานแห่งแรกๆบนดาวเคราะห์อาณานิคมเหล่านี้ต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลักเพราะอาจจะต้องใช้เวลานานมากๆกว่าที่ใครจะสามารถเดินทางมาถึงหรือสามารถติดต่อกับอาณานิคมเหล่านี้ได้อีกครั้งอาณานิคมเหล่านี้จะพัฒนาวัฒนธรรมและภาษาของตนเองซึ่งได้รับอิทธิพลอย่างมากจากครอบครัวขุนนางที่ตั้งถิ่นฐานระหว่างการเดินทางในอวกาศรวมถึงปัจจัยทางกายภาพของดาวดวงใหม่ที่พวกเขาตั้งถิ่นฐานลักษณะเฉพาะของดาวเคราะห์เหล่านี้
ยังส่งผลต่อการพัฒนาของสังคมและวิถีชีวิตของพวกเขาด้วย เมื่อเวลาผ่านไปอีกประมาณ 6,000 ปี ซึ่งตรงกับช่วงศตวรรษที่ 21 มนุษยชาติก็ได้เริ่มกระบวนการเตรียมพร้อมด้านการทหาร ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าใครเป็นผู้ริเริ่มกระบวนการนี้ หรือเหตุผลที่แท้จริงนั้นคืออะไร แต่ควบคู่ไปกับการขยายตัวและการตั้งอาณานิคมบนดาวเคราะห์ต่างๆ มนุษยชาติก็เริ่มขยายและพัฒนาอาวุธและกำลังทหารด้วย สิ่งที่ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงยุคทองแห่งเทคโนโลยีนี้เช่น Imperial Knight Titan และการออกแบบ Land Rider เทคโนโลยีทั้งหมดเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกค้นพบและนำกลับมาใช้ใหม่โดย Imperium ในอนาคตอันไกลโพ้นของมนุษยชาติ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีส่วนใหญ่จะสูญหายไปตามกระแสของเวลาแล้วเราทำได้เพียงจินตนาการหรือหวังว่าจะค้นพบและฟื้นฟูเทคโนโลยีที่ทรงพลังเหล่านี้ในช่วงศตวรรษที่ 41 มนุษยชาติได้เข้าสู่ยุคแห่งอำนาจอันยิ่งใหญ่จากเทคโนโลยีที่มีและถึงแม้ว่า Emperor of Man จะมีตัวตนอยู่แล้วในเวลานั้นแต่พระองค์ยังไม่เปิดเผยตัวต่อมนุษยชาติพระองค์ยังคงรอคอยอยู่ในเงามืดศึกษาวางแผนและสังเกตการณ์ความจริงที่ว่า Emperor เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มีชีวิตอยู่ตลอดช่วงเวลานั้นและยังคงอยู่ใน Age of Imperium จะส่งผลกระทบกว้างไกลต่อมนุษยชาติเนื่องจาก Emperor จะนำความรู้และพลังที่ได้จาก Golden Age นี้มาสู่ยุคที่ไม่มีใครจดจำมันได้และในช่วงเวลาที่ความรู้เหล่านี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการอยู่รอดของเราสำหรับ Emperor พระองค์ได้ใช้ความรู้จากยุคแห่งเทคโนโลยีเพื่อฟื้นฟูมนุษยชาติให้กลับมาสู่แสงแห่งความรุ่งโรจน์ที่เคยมีอยู่ในหลายพันปีที่มนุษยชาติเคยสถาปนาจักรวรรดิแห่งดวงดาวครั้งแรกเราได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่พึ่งพิงเทคโนโลยีอย่างมากพอๆกับพวกเอลดามนุษย์ได้บรรลุความเข้าใจในระดับเทียบเท่ากับพระเจ้าและสิ่งนี้ถูกยอมรับและปฏิบัติอย่างแพร่หลายในยุคนั้นจักรวรรดิมนุษย์ถูกมองว่าเป็นป้อมปราการแห่งความสำเร็จทางเทคโนโลยีและเริ่มใช้มนุษย์ชนชั้นใหม่ที่เรียกว่า Navigators เพื่อขยายอาณาเขตของเราและใช้ในการค้นพบวอร์ปในการเดินทางเพื่อข้ามระยะทางที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าขีดจำกัดของเครื่องยนต์ที่มีอยู่เดิมและสามารถครอบคลุมระยะทางอันไกลโพ้นในเวลาอันสั้นบทบาทของ Navigator นั้นก็ตามชื่อของพวกเขานั่นคือการปกป้องและนำทางยานผ่านกระแสและอันตรายในวอร์ปในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปมนุษยชาติก็พบว่าวอร์ปนั้นกลายเป็นกระแสที่ปั่นป่วนจนยากเกินกว่าจะเดินทางผ่านไปได้ในช่วงเวลานี้นั้นเหล่า Navigator จะยังคงไม่ใช่ไซเกอร์โดยตรงพวกเขามียีนพิเศษที่เรียกว่า Navigator ยีนซึ่งก่อให้เกิดลักษณะทางกายภาพที่ผิดปกติรวมถึงการมีดวงตาที่3บนหน้าผากและบางครั้งพวกเขายังมีลักษณะภายนอกที่แปลกประหลาดเช่นไม่มีรูม่านตาในดวงตาหรือมีผิวที่โปร่งแสงและบางทีก็มีอวัยวะส่วนอื่นที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติต้นกำเนิดของ Navigators เชื่อว่าไม่ได้เกิดจากการพัฒนาโดยธรรมชาติแต่เป็นผลพวงมาจากการทดลองทางพันธุกรรมและวิศวกรรมชีวภาพในช่วงยุคแห่งเทคโนโลยีเป็นไปได้มากว่ามนุษยชาติได้ค้นพบวอร์ปและเห็นว่ามันสามารถใช้เป็นเส้นทางในการข้ามระยะทางที่ไกลโพ้นได้แต่ต้องการวิธีการที่ปลอดภัยในการเดินทางผ่านวอร์ปจึงได้มองหาวิธีแก้ไขปัญหานั้นซึ่งนำไปสู่การสร้าง Navigators ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่นั้นในยุคแห่งการขยายตัวและความรุ่งเรืองทางเทคโนโลยีของมนุษยชาติในกาแล็กซีนี้ทำให้หลายๆดวงดาวจำเป็นต้องมีกองกำลังป้องกันตนเองในช่วงเวลานี้มนุษยชาติได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
และความรู้นี้ถูกนำมาใช้ในการป้องกันและการเติบโตอย่างต่อเนื่องของอาณานิคมหนึ่งในกองกำลังป้องกันที่ทรงพลังที่สุดก็คือ Imperial Knights ซึ่งเป็นเครื่องจักรสงครามขนาดยักษ์ที่สูงตระหง่านเหนือทุกสิ่งที่พวกมันเฝ้าดูบนสนามรบพวกมันถูกสร้างขึ้นจากความรู้ในยุคทองแห่งเทคโนโลยีและเครื่องจักรยักษ์เหล่านี้ยังคงอยู่จนถึงยุคของ Imperium แต่ไม่สามารถสร้างใหม่จากศูนย์ได้อีกต่อไปเช่นเดียวกับเทคโนโลยีอื่นๆใน Imperium ซึ่งมักจะทำได้เพียงการดูแลรักษาไว้เท่านั้น Imperial Knights ถูกควบคุมโดยเหล่าขุนนางจากโลกอาณานิคมที่จะถูกฝังอยู่ภายในเครื่องจักรเหล่านี้ Imperial Knights ได้รับคำปฏิญาณว่าจะปกป้องประชาชนของตนจากภัยคุกคามของซีนอสและฝันร้ายที่ไม่สิ้นสุดในจักรวาลและเมื่อเวลาผ่านไปไนท์เหล่านี้ยังคงรักษาค่านิยมและศีลธรรมอันสูงส่งไว้ได้หลายคนในบรรดาไนท์ถือเป็นกองกำลังที่มีความเสียสละและทุ่มเทที่สุดในอิมพีเรียมรวมถึงเป็นหนึ่งในกองกำลังที่เก่าแก่ที่สุดเช่นเดียวกับเทคโนโลยีส่วนใหญ่จากยุคมืดหรือยุคทองแห่งเทคโนโลยี Imperial Knights มีพลังอันยิ่งใหญ่ทำให้พวกเขาสามารถต่อสู้ได้ดังเช่น Dreadnought แต่ในระดับที่ใหญ่กว่ามากเหล่าวีรบุรุษโบราณเหล่านี้ได้ต่อสู้ในสงครามนับพันครั้งตลอดช่วงเวลาหลายพันปีและพร้อมที่จะปกป้องพลเมืองของ Imperium และสนับสนุนแอสตาเตสในทุกแห่งหนทั่วกาแล็กซีหลังจากที่ได้กล่าวถึงไนท์ไปแล้วต่อไปคือไททันส์ซึ่งเป็นเครื่องจักรสงครามขนาดยักษ์ในระดับมหากาพย์ของ Imperiumไนท์และไททันส์ขนาดเล็กที่สุดจะมีความสูงประมาณ 9-10 เมตรแต่ไททันส์ขนาดใหญ่ที่สุดสามารถมีความสูงได้ถึง 50 เมตรพวกมันคือเครื่องจักรมหึมาที่ออกแบบมาเพื่อสังหารและทำลายล้างโดยทั่วไปแล้วคนส่วนใหญ่เชื่อว่าแมคคานิคัมเป็นผู้รับผิดชอบในการสร้างไททันในช่วงแรกๆแต่นี่เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดแม้ว่าแมคคานิคัมจะมีส่วนในการสร้างไททันส์บางส่วนแต่หน้าที่หลักของพวกเขาคือการรักษาและดูแลไททันส์เหล่านี้เนื่องจากเทคโนโลยีที่ใช้สร้างไททันส์นั้นเก่าแก่และซับซ้อนมากเช่นเดียวกับเทคโนโลยีหลายๆอย่างในจักรวาล Warhammer 40K ของ Imperium มีเพียงการบำรุงรักษาเท่านั้นที่สามารถทำได้โดยที่การสร้างใหม่มีจำนวนที่น้อยลงไปมากๆส่วนอุปกรณ์ที่ง่ายกว่าจะถูกผลิตขึ้นแต่ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงตามกาลเวลาถึงกระนั้นแมคคานิคัมก็ยังคงสร้างไททันให้กับ Imperium อยู่บ้างเดิมทีแมคคานิคัมพบรุ่นของไททันส์ที่สามารถทำงานได้ด้วยตัวเองอย่างสมบูรณ์ซึ่งถูกสร้างในยุคทองของเทคโนโลยีและไททันที่ใหญ่ที่สุดถูกค้นพบอยู่บน Forge World ที่สูญหายไปของคาราเนีย Castigator Class Titan เป็นเครื่องจักรสงครามที่สามารถทำงานได้ด้วยตัวเองอย่างสมบูรณ์ข้อมูลและแผนการสร้างของมันยังถูกเก็บรักษาไว้ในฐานข้อมูล STC หรือ Standard Template Construct บนดาวดวงหนึ่งซึ่งไททันรุ่นนี้มีคุณภาพเหนือกว่าไททันทุกประเภทที่ถูกใช้งานโดย Adeptus Mechanicus หรือเผ่าพันธุ์ใดๆในกาแล็กซีอย่างไรก็ตามไททันประเภทนี้เป็นที่รู้จักเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เคยถูกค้นพบและน่าเสียดายที่มันถูกทำลายโดย Imperial Grey Knight ไปเรียบร้อยแล้วGrey Knights เป็นหน่วยลับของเหล่าแอสตาเตสนักรบที่แข็งแกร่งและยึดถืออุดมการณ์อย่างสูงสุดซึ่งอุทิศตนในการปกป้องอิมพีเรียมจากศัตรูที่มืดมนที่สุดที่มนุษยชาติต้องเผชิญในสหศตวรรษที่ 41 ในระหว่างที่พวกเขาทำลายไททันนั้นฐานข้อมูล STC ที่บรรจุข้อมูลการผลิต Castigator Class Titan ก็ถูกทำลายลงไปด้วยโดยคำสั่งของ Mechanicusการทำลาย Castigator Class Titan และข้อมูลที่สำคัญนี้เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของ Imperium เนื่องจากมันเป็นเครื่องจักรสงครามที่เหนือกว่าทุกสิ่งในกาแล็กซี Castigator Class Titan นั้นมีสิ่งที่ต้องห้ามภายใน Imperium
อย่างหนึ่งที่อันตรายยิ่งคือ AI หรือ Artificial Intelligence ซึ่งถูกห้ามและถือเป็นสิ่งที่นอกรีดใน Imperium ด้วยเหตุผลนี้มันไม่สามารถได้รับการสนับสนุนหรือใช้งานต่อไปได้และยิ่งไปกว่านั้นไททันนี้ยังเคยถูกครอบงำด้วยพลังแห่ง Chaos ที่มีชีวิตซึ่งทำให้มันกลายเป็นภัยร้ายแรงที่ต้องถูกทำลายจากบันทึกของ Imperium การทำลายไททันตัวนี้ต้องแลกมาด้วยชีวิตและทรัพยากรจำนวนมหาศาลจากกองทัพของ Imperium เพื่อกำจัดสิ่งที่ถือว่าเป็นปีศาจทางเทคโนโลยีนี้ให้หมดสิ้นแต่จุดสำคัญที่ต้องย้ำก็คือในยุคทองแห่งเทคโนโลยีของมนุษยชาติเราสามารถพัฒนาเครื่องจักรสงครามในระดับที่ไม่อาจเทียบเคียงได้อีกเลยในอนาคตเครื่องจักรที่ถูกสร้างขึ้นในยุคนั้นจะไม่สามารถถูกสร้างขึ้นใหม่ได้ในคุณภาพเดียวกันเราทำได้เพียงนำมาคัดลอกและใช้เป็นแบบอย่างหรือนำมาใช้ในการประยุกต์สร้างเครื่องจักรใหม่ๆเท่านั้นเนื่องจากความรู้และความเข้าใจที่ครั้งหนึ่งเคยมีถูกจำกัดลงไปอย่างมากด้วยกฎระเบียบของ Imperium และเหตุการณ์ต่างๆที่ยังไม่เกิดขึ้นในขณะนั้นซึ่งทำให้การพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษยชาติถูกกีดกันและถูกจำกัดในหลายๆด้านในหลายพันปีต่อมาก่อนหน้านี้ผมได้กล่าวถึงสิ่งที่เรียกว่า STC ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งของที่มีค่าที่สุดสำหรับ Imperium และความสำคัญของมันก็ไม่ได้น้อยลงเลยในช่วง Age of Technology ดังนั้น STC คืออะไร STC เป็นระบบคอมพิวเตอร์ AI ที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงยุคทองหรือยุคมืดของเทคโนโลยีซึ่งถูกกล่าวว่าได้บรรจุความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมนุษย์ไว้อย่างสมบูรณ์ STC ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงที่อารยธรรมระหว่างดวงดาวของมนุษย์อยู่ในจุดสูงสุดของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจุดประสงค์ดั้งเดิมของ STC คือเพื่อช่วยให้มนุษย์ที่เดินทางไปตั้งรกรากบนดาวดวงใหม่ๆสามารถเอาตัวรอดได้เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถขนย้ายความรู้ทางเทคโนโลยีจำนวนมหาศาลที่มนุษย์สะสมไว้ได้อย่างปลอดภัยและแม้ว่าจะขนย้ายได้ก็อาจไม่มีผู้เชี่ยวชาญมากพอที่จะเข้าใจวิธีการใช้ประโยชน์จากความรู้นั้น STC สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างสมบูรณ์มันช่วยให้เหล่าอาณานิคมสามารถเข้าถึงความรู้ทั้งหมดของมนุษยชาติและนำเสนอในรูปแบบที่ทำให้พวกเขาสามารถสร้างสิ่งที่ต้องการจากทรัพยากรที่มีอยู่ได้และไม่ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาใดๆบนดาวดวงใหม่เช่นภูมิศาสตร์ทรัพยากรที่จำกัดหรือสภาพอากาศ STC สามารถทำให้มนุษย์นั้นสร้างได้ทุกอย่างตั้งแต่ลาสกันที่เป็นอาวุธทั่วไปจนถึงป้อมปราการขนาดใหญ่หรือเครื่องจักรสงครามขนาดมหึมาและแม้แต่ Atmospheric Processor ที่สามารถปรับเปลี่ยนบรรยากาศของดาวดวงใหม่ให้เอื้อต่อการอยู่อาศัยได้ STC Systems ไม่เพียงแค่บรรจุข้อมูลเท่านั้นแต่ยังสามารถผลิตการออกแบบใหม่ๆเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงพวกมันจึงเป็นแหล่งข้อมูลและพลังงานที่มีศักยภาพมหาศาลซึ่งนั่นทำให้ Imperium ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการตามหาสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ที่สูญหายไปแม้ว่าหลังจากผ่านไปหลายพันปี STC ที่ถูกค้นพบมักจะอยู่ในสภาพเสียหายมีเพียงบางส่วนของข้อมูลเดิมเท่านั้นที่ยังคงใช้งานได้แต่ถึงอย่างนั้นกองกำลังของ Imperium ก็ยังคงใช้วิธีการทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อให้ได้มาซึ่ง STC ไม่ว่าจะต้องเสียสละชีวิตของกองทหารหรือพลเรือนมากแค่ไหนก็ตามนับตั้งแต่ยุคทองของเทคโนโลยีจนมาถึงยุคต่อๆมา STC เหล่านี้ได้สูญหายหรือถูกทำลายไปทำให้ในยุคของ Imperium ปัจจุบัน STC นั้นกลายเป็นของที่หาได้ยากยิ่งหรือแทบจะเป็นแค่เพียงตำนานเพราะฉะนั้นการค้นพบเศษซากของเทคโนโลยีใดๆที่เหลือรอดจากยุคมืดของเทคโนโลยีจึงมีคุณค่าเกินกว่าจะประเมินได้ความรู้เพียงเล็กน้อยที่กู้คืนได้จาก STC ที่เสียหายจะถูกนำไปใช้ถูกคัดลอกและจัดเก็บโดยเหล่า Tech Priest แห่ง Adeptus Mechanicus
ซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่ในส่วนลึกของดาวอังคารพื้นที่ของดาวดวงนี้ทำหน้าที่เป็นโรงหลอมอุตสาหกรรมที่เป็นศูนย์กลางการผลิตหลักของ Imperium พวกเขาเชื่อว่า STC นั้นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดและจะพยายามค้นหาและปกป้องมันไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามการกล่าวถึง STC นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญเนื่องจากการกู้คืน STC ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดก็ยังคงเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่สุดของกองกำลัง Imperium ในศตวรรษที่ 41 อย่างไรก็ตามจุดสูงสุดของการตามหา STC นี้ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนั่นก็คือการค้นพบ STC ที่สมบูรณ์ซึ่งจะมอบความรู้ทั้งหมดของมนุษยชาติจากยุคทองของเทคโนโลยีให้กับ Imperium และหาก Imperium สามารถกู้คืน STC ในสภาพที่สมบูรณ์ได้จะเป็นการเร่งการพัฒนาของสังคมมนุษย์ปัจจุบันให้กลับมาเป็นหนึ่งในสังคมที่ก้าวหน้าที่สุดในจักรวาลอีกครั้งและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันอาจทำให้ Imperium กลายเป็นรัฐที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลการตามหา STC ยังอธิบายถึงสภาพของเทคโนโลยีและการพัฒนาของ Imperium ในปัจจุบันโดยมากนั้นความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยียังคงถูกทำซ้ำหรือเรียนรู้แทนที่จะถูกคิดค้นหรือสร้างขึ้นใหม่แม้ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆจะมีมาให้เห็นบ้างแต่ก็ไม่ถูกระบุอย่างชัดเจนว่าทำไมทรัพยากรที่ใช้ในการวิจัยจึงมีน้อยนักอย่างไรก็ตามเป็นไปได้ที่มนุษย์อาจพึ่งพา The Emperor อย่างมากในช่วง 10,000 ปีที่ผ่านมาทำให้พวกเขานั้นเชื่อว่ามีแต่ Emperor เท่านั้นที่สามารถชี้นำความก้าวหน้าของมนุษยชาติได้ดังนั้นพวกเขาจึงมุ่งเน้นไปที่การรักษา The Emperor และดูแลสถานการณ์ต่างๆของ Imperium ให้คงอยู่เหมือนเดิมเมื่อเรากลับสู่เรื่องราวในยุคทองของเทคโนโลยีมนุษยชาติยังคงขยายตัวไปทั่วทั้งจักรวาลแม้ว่าในช่วงแรกจะเป็นไปอย่างช้าๆเนื่องจากยานอวกาศขนาดยักษ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นยังไม่สามารถใช้วอร์ปเพื่อเดินทางข้ามอวกาศได้และอย่างที่เราได้เรียนรู้ก่อนหน้านี้การเดินทางไปยังจุดหมายแต่ละครั้งอาจใช้เวลาหลายชั่วอายุคนยานอวกาศเหล่านี้เปรียบเสมือนดวงดาวเทียมของมนุษยชาติคล้ายกับยานคราฟต์เวิลด์ของเราเอลดาในศตวรรษที่ 41 เมื่อยานเหล่านี้ไปถึงจุดหมายพวกมันจะถูกถอดประกอบออกอย่างช้าๆแล้ววัสดุต่างๆของยานจะถูกนำมาใช้ในการสร้างเครื่องจักรสงครามขนาดยักษ์เช่น Imperial Knights และ Titans ซึ่งชาวอาณานิคมสามารถใช้ป้องกันตนเองจากภัยคุกคามต่างๆในจักรวาลภัยคุกคามเหล่านี้รวมถึงเอลดาและออกที่มนุษยชาติค้นพบครั้งแรกในช่วงนี้จากการที่เริ่มสำรวจจักรวาลนอกระบบสุริยะของเราอย่างสม่ำเสมอที่น่าสนใจคือในช่วงเวลานี้มนุษยชาติกลับถูกมองว่าทรงพลังยิ่งกว่าในศตวรรษที่ 41 เสียอีกพลังอำนาจนี้เกิดจากเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำมากกว่ากองกำลังทางกายภาพเช่นแอสตาเตสที่ยังไม่มีในยุคนั้นวิทยาศาสตร์คือศาสนาหลักของมนุษยชาติและสังคมของมนุษย์ในช่วงเวลานั้นมองว่าตนเองได้เข้าสู่ยุคที่ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่สามารถท้าทายพวกเขาได้หลักฐานที่ทำให้สิ่งนี้ถือเป็นความจริงนั่นก็คือขนาดเผ่าพันธุ์ซีนอสอย่างเอลดาและออกมันต้องลงนามในสนธิสัญญาที่จะไม่รุกรานกับมนุษยชาติซึ่งถือเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากในมุมมองของออกแต่นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงการค้นพบและการใช้ Interstellar Drive ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ช่วยให้การเดินทางข้ามวอร์ปนั้นเป็นไปได้ขับเคลื่อนการขยายตัวและการครอบงำจักรวาลของมนุษยชาติไปข้างหน้ารัฐบาลสหพันธ์ได้ถูกจัดตั้งขึ้นซึ่งช่วยให้เราสามารถสร้างชุมชนการค้าที่แข็งแกร่งและที่สำคัญที่สุดคือสามารถรักษาความเป็นเอกภาพและความเข้มแข็งระหว่างอาณานิคมที่กระจายอยู่ทั่วทั้งจักรวาลอำนวยความสะดวกด้วยทรัพยากรวัสดุโลจิสติกหรือกองกำลังทหารตามความจำเป็น
รูปแบบและลักษณะที่แท้จริงของสมาพันธ์นี้ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดเนื่องจากข้อมูลและประวัติศาสตร์จากยุคนั้นสูญหายไปมากแต่หากพิจารณาจากวิถีชีวิตของมนุษย์ในช่วงนั้นดูเหมือนว่าสหพันธ์นี้จะมุ่งเน้นไปที่การค้นพบใหม่ๆวิทยาศาสตร์และการพัฒนามนุษยชาติให้ดียิ่งขึ้นตลอดจนสนับสนุนอาณานิคมที่กระจายตัวไปในจักรวาลในขณะที่สังคมที่เราได้หว่านเมล็ดไปทั่วทั้งจักรวาลเติบโตและพัฒนาแข็งแกร่งขึ้นมนุษย์ส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตยืนยาวและสงบสุขโดยมีการใช้ระบบอัตโนมัติทำงานแทนในกิจกรรมที่น่าเบื่อและซ้ำซากปล่อยให้ผู้คนมีเวลามากขึ้นในการพัฒนาชีวิตตัวเองและทุ่มเทตนเองเพื่อขยายอาณาจักรของมนุษยชาติที่ยิ่งใหญ่ยุคทองแห่งสันติสุขนี้ช่างต่างจากความโหดร้ายอันไร้ความปราณีของศตวรรษที่ 41 อย่างสิ้นเชิงในอิมพีเรียมของปัจจุบันที่พลเมืองจำนวนมากต้องเกิดมาในชีวิตที่สั้นลงขับเคลื่อนด้วยการทำงานและบางครั้งเปรียบได้กับนรกเมื่อเทียบกับยุคทองกลับมาสู่เส้นเวลาในยุคนั้นแม้ว่า Navigators จะถูกค้นพบแล้วและทำให้การเดินทางระหว่างดวงดาวเป็นไปได้ไซเกอร์หรือมนุษย์ที่มีความสามารถทางจิตที่แข็งแกร่งกลับยังคงเล็ดลอดจากการตรวจจับหรือล่องหนไปเป็นเวลานานจนกระทั่งใน Age of Technology ชนชั้นของมนุษย์กลุ่มใหม่นี้ก็ได้รับการระบุตัวตนกลุ่มไซเกอร์เหล่านี้ดูเหมือนจะสามารถหลีกเลี่ยงการถูกครอบงำโดยปีศาจจากวอร์ปซึ่งเคยเกิดขึ้นกับโอวันส์ออกและเอลดาเป็นจำนวนมากทำไมพวกเขาถึงทำได้ก็ยังคงไม่ชัดเจนเราเพียงสามารถคาดเดาได้ว่าEmperor นั้นอาจมีบทบาทในการชี้นำและปกป้องมนุษยชาติผ่านช่วงเวลานี้เนื่องจากเราทราบดีว่าพระองค์มักจะซ่อนตัวอยู่ในเงามืดเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับมนุษยชาติและช่วยกระตุ้นในเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆจนกระทั่งพระองค์รู้สึกว่าจำเป็นต้องปรากฏตัวออกมาอีกครั้งและอีกเหตุผลหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือหากเปรียบเทียบกับออกและเอลดาซึ่งมีพลังจิตที่พัฒนาไปมากกว่าพวกเขาอาจจะส่องแสงจ้ากว่าในสายตาของปีศาจในวอร์ปดังที่เราทราบว่าปีศาจในวอร์ปนั้นจะถูกดึงดูดเข้าหาพลังจิตในมิติเชิงกายภาพเหมือนกับแมลงเม่าที่ถูกดึงดูดเข้าหาแสงไฟและดังนั้นพวกเขาจึงปรากฏขึ้นท่ามกลางความลึกของจักรวาลในฐานะไฟสองทางที่สว่างกว่าและดึงดูดสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลมากขึ้นในขณะที่ไซเกอร์ของมนุษยชาตินั้นยังคงอยู่ในช่วงพัฒนาการแรกเริ่มพลังของพวกเขาจึงไม่โดดเด่นมากพอที่จะดึงดูดปีศาจมากมายและการกลายพันธุ์ทางจิตเหล่านี้เริ่มต้นขึ้นอย่างจำกัดมีเพียงแค่ไม่กี่รายต่อพันล้านคนเท่านั้นแต่เมื่อสิ้นสุด Age of Technologyไซเกอร์สก็ปรากฏตัวแพร่หลายมากขึ้นในอาณานิคมต่างๆกว่าที่เคยเป็นอาณานิคมบางแห่งที่มีความก้าวหน้าและเปิดกว้างต่อแนวคิดใหม่ๆมองเห็นศักยภาพในไซเกอร์ของมนุษย์จึงคุ้มครองและเปิดโอกาสให้พวกเขาได้พัฒนาและสำรวจความสามารถของตนเองอย่างไรก็ตามบนอาณานิคมอื่นๆที่ยังไม่เจริญมากนักไซเกอร์มักจะถูกล่าและสังหารเนื่องจากผู้คนที่นั่นมองพลังของพวกเขาเป็นภัยคุกคามมากกว่าจะเป็นพรเป็นปรากฏการณ์ที่คล้ายกับการล่าแม่มดที่เกิดขึ้นในยุคประวัติศาสตร์ของเราและดังที่กล่าวไปก่อนหน้านี้หนึ่งในเหตุผลที่มนุษยชาติในช่วง Golden Age of Technology สามารถอยู่รอดและขยายอำนาจไปยังดาวดวงอื่นๆในจักรวาลได้ไม่เพียงแต่การตั้งอาณานิคมเท่านั้นแต่ยังสามารถป้องกันตนเองจากการรุกรานของสายพันธุ์ต่างดาวนั่นเป็นเพราะมนุษย์พึ่งพา AI และเครื่องจักรกลที่ถูกสร้างขึ้นในยุคนั้นและเป็นดังที่นิยายวิทยาศาสตร์หลายเรื่องบอกไว้ว่าเครื่องจักรอัจฉริยะเหล่านี้ซึ่งในจักรวาลของมนุษย์รู้จักกันในชื่อ Men of Iron จะกลับมาทำลายล้างผู้สร้างของมันและทำให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ที่นำมาซึ่งหายนะ
มีการค้นพบ STC ที่บรรจุแบบจำลองของ Men of Iron โดยกองกำลังของ Imperium บนดาวที่ถูกควบคุมโดย Chaos แต่การค้นพบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะช่วยฟื้นคืนความรุ่งเรืองของ Men of Iron เนื่องจากความสัมพันธ์ที่เลวร้ายระหว่างมนุษย์และเครื่องจักรที่มีสติปัญญาเป็นที่ชัดเจนเช่นเดียวกับ Castigator Class Titan นั้น Men of Iron ได้ถูก Chaos เข้าครอบงำเช่นกันและ AI เหล่านี้ก็มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองซึ่งทำให้เราสามารถคาดเดาได้ว่า Men of Iron นั้นอาจมีความขัดแย้งกับผู้สร้างของพวกเขามาตั้งแต่แรกและเมื่อสิ่งนี้ถูกรวมเข้ากับการถูกครอบงำโดย Chaos ซึ่งในขณะนั้นยังไม่เป็นที่รู้จักของมนุษยชาติมากนักสิ่งนี้ทำให้การบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับ Men of Iron นั้นไม่ค่อยมีหลักฐานสนับสนุนที่แน่ชัด Men of Iron ถูกสร้างขึ้นในยุคที่มนุษย์พึ่งพา AI และเครื่องจักรเพื่อช่วยในการขยายอำนาจและปกป้องจักรวรรดิแต่ด้วยการครอบงำของ Chaos และการที่พวกมันเริ่มตระหนักถึงความเป็นสิ่งมีชีวิตของตัวเองสิ่งนี้นำไปสู่การกบฏต่อผู้สร้างของพวกมันการผสมผสานระหว่างความเกลียดชังในมนุษย์และอิทธิพลของ Chaos อาจทำให้พวกเขากลายเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ต่อจักรวรรดิของมนุษย์อย่างไรก็ตามเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์นี้สอดคล้องกับสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับความสามารถในการถูกครอบงำของสิ่งประดิษฐ์อย่าง AI ที่มนุษย์สร้างขึ้นและยังสอดคล้องกับเจตนาของ Dark Force of Chaos ที่มุ่งทำลายล้างมนุษยชาติเมื่อพวกมันเริ่มตระหนักถึงการดำรงอยู่ของมนุษย์ถึงแม้เหตุผลที่ชัดเจนสำหรับสงครามครั้งนี้จะไม่ปรากฏชัดสงครามนี้กลายเป็นหนึ่งในหายนะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาติและสงครามก็ยืดเยื้อมานานหลายศตวรรษระยะเวลาของสงครามครั้งนี้ไม่ได้รับการบันทึกไว้อย่างชัดเจนแต่ในที่สุดมนุษยชาติก็สามารถเอาชนะได้แต่แลกมาด้วยความเสียหายที่มหาศาลความเสียหายที่เกิดจากความขัดแย้งนี้ทำลายล้างสังคมมนุษย์ในระดับจักรวาลมนุษย์สูญเสียทั้งความรู้เทคโนโลยีและพลังทางเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวงอีกทั้งยังเป็นการทำลายความสามัคคีทางการเมืองของมนุษย์อย่างสิ้นเชิงสงครามครั้งนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่นำไปสู่การล่มสลายของ Federation of Humanity ในช่วงสิ้นสุดของ Age of Technologyและเช่นเดียวกับหลายๆเรื่องในประวัติศาสตร์ของ Imperium of Mankind ข้อมูลที่หลงเหลือจากยุคนั้นมีอยู่น้อยมากๆเนื่องจาก Imperium ระมัดระวังอย่างยิ่งที่จะไม่ให้เกิดหายนะแบบเดียวกันซ้ำอีกนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมใน Imperium of Mankind เราจะเห็น AI ในรูปแบบที่เรียบง่ายที่สุดเท่านั้นเพราะเทคโนโลยี AI นี้ถูกมองว่าเป็นอันตรายอย่างมากและถูกห้ามใช้โดยเด็ดขาดเพื่อทดแทนการใช้ AI Imperium ใช้การผสานระหว่างมนุษย์และเครื่องจักรเข้าไว้ด้วยกันทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตไร้สติคล้ายกับโดรนที่เรียกว่า Servitors Servitors นั้นเป็นผู้รับใช้ไซเบอร์เนติกของ Imperium พวกมันขาดการตระหนักรู้ในตนเองโดยสมบูรณ์และถูกสร้างขึ้นจากร่างกายของอาชญากรที่ถูกลงโทษโดยมีการทำลายสมองหรือโลโบโทไมซ์อย่างโหดเหี้ยมหรืออาจถูกสร้างจากสิ่งมีชีวิตในถังเพาะเลี้ยงซึ่งร่างกายและสมองของพวกเขาถูกแทนที่ด้วยระบบจักรกลบางส่วนจากผลพวงของความขัดแย้งอันรุนแรงระหว่างมนุษย์และ Men of Iron ในยุคทองของเทคโนโลยีทำให้การพัฒนาเครื่องจักรที่มีสติปัญญาประดิษฐ์เป็นหนึ่งในอาชญากรรมที่รุนแรงที่สุดในสังคมของ Imperium และถือเป็นเรื่องที่อันตรายเกินกว่าที่จะนำมาพิจารณาด้วยซ้ำในช่วงประมาณศตวรรษที่ 23 มนุษย์ในอาณานิคมต่างๆเริ่มประสบปัญหาจากพลังของวอร์ปที่เข้ามาครอบงำไซเกอร์ซึ่งก่อให้เกิดความวุ่นวายอย่างใหญ่หลวง
ในระบบดาวเคราะห์ของ Feudal Night World หรือโลกอัศวินในระบบ Feudal ที่มีความระมัดระวังตัวมากกว่าและมักจะไม่ยอมรับไซเกอร์พวกอัศวินนั้นตามล่าไซเกอร์และฆ่าอย่างโหดเหี้ยมทำให้กลุ่มของโลกอัศวินเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะอยู่รอดได้ดีกว่าโลกอื่นๆที่เปิดรับไซเกอร์อย่างกว้างขวางในช่วงเวลานั้นอัศวินในเกราะคล้ายไททันมักจะเป็นแนวหน้าที่ต่อกรกับพลังแห่งวอร์ปอันทรงพลังและปกป้องประชากรมนุษย์บนดาวเคราะห์เหล่านั้นโดยพวกเขาปฏิบัติตามกฎระเบียบของฟิลด้านนั้นเข้มงวดและมีความสามารถอย่างหาที่เปรียบไม่ได้อัศวินเหล่านี้มักจะเป็นปราการสำคัญที่คอยปกป้องดาวของมนุษยชาติและความสำคัญของพวกเขาในช่วงเวลานี้ไม่อาจที่จะมองข้ามได้เลยเช่นเดียวกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์หลายครั้งเรื่องนี้ไม่ใช่หายนะเพียงครั้งเดียวแต่เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องหลายครั้งที่นำไปสู่การล่มสลายโดยสิ้นเชิงและอาณาจักรที่รุ่งโรจน์ของมนุษยชาติในยุคเทคโนโลยีมืดก็ไม่ได้รอดพ้นจากกฎข้อนี้ขณะที่จักรวรรดิกำลังพยายามฟื้นฟูจากการล่มสลายในความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทรัพยากรจำนวนมากถูกทำลายและความสามารถในการค้าขายกับดาวเคราะห์อื่นๆได้ถูกตัดขาดหายนะใหม่ที่เกิดขึ้นทำให้ยุคทองแห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของมนุษย์สิ้นสุดลงและเหตุการณ์นี้ได้โยนมนุษยชาติสู่สภาวะที่ใกล้จะล่มสลายเผ่าพันธุ์มนุษย์จะไม่สามารถบรรลุความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในระดับนี้ได้อีกต่อไปและในตำนานโบราณของเอลดาได้บอกว่าในช่วงเวลานี้เองที่เอลดาทั่วทั้งจักรวาลจะต้องเผชิญกับหายนะที่เกือบจะทำลายเผ่าพันธุ์ของพวกเขาช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มืดมนอย่างแท้จริงเนื่องจากเอลดาเกือบถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงจากการกำเนิดของ Chaos God อย่าง Slaanesh ซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากความเสื่อมทรามและความบ้าคลั่งอย่างรุนแรงที่สังคมเอลดาได้สร้างขึ้นนี่เป็นหายนะสำหรับเอลดาที่เกือบจะดับแสงของพวกเขาออกจากจักรวาลโดยสิ้นเชิงแต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้ทำให้มนุษยชาติดีขึ้นเลยการทำลายล้างเกือบทั้งหมดของเอลดาและการเกิดของ Slaanesh เป็นเพียงการประกาศการสิ้นสุด Age of Strife เท่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นต้นเหตุที่แท้จริงคือทะเลพลังจิตที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วหรือที่รู้จักกันในชื่อวอร์ปตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาพลังงานในวอร์ปเติบโตขึ้นเรื่อยๆถูกเติมเชื้อไฟด้วยความเสื่อมทรามและความวิปริตของสังคมเอลดาในช่วงปลายศตวรรษที่ 24 และต้นศตวรรษที่ 25 มนุษยชาติยังคงพยายามฟื้นตัวจากสงครามที่เลวร้ายกับ Men of Iron และผลกระทบที่แผ่ขยายไปทั่วที่ทำลายความเป็นหนึ่งเดียวของสหพันธ์มนุษย์ที่เคยแข็งแกร่งและปลอดภัยความสามัคคีในจักรวาลของมนุษย์ถูกทำลายไปพร้อมกับบาดแผลจากสงครามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้การขาดแคลนวัตถุดิบการสูญเสียชีวิตครั้งใหญ่และการทำลายโครงสร้างพื้นฐานอย่างมหาศาลตอนนี้เราต้องเผชิญกับปัญหาใหม่ที่ร้ายแรงกว่าเดิมพลังในวอร์ปซึ่งเคยเป็นพลังที่มนุษย์พึ่งพาในการเดินทางระหว่างดวงดาวกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ขณะที่พลังงานจิตนี้เติบโตและแปรปรวนมันก็ทำให้การเดินทางผ่านวอร์ปอันตรายมากขึ้นเนื่องจากความโกลาหลในวอร์ปนี้เริ่มมีอิทธิพลและกระจายไปทั่วอาณานิคมของมนุษย์ระบบสื่อสารที่เคยใช้ระหว่างดวงดาวถูกขัดขวางและล้มเหลวการสื่อสารระหว่างดาวเคราะห์ขาดหายไปและหลายอาณานิคมต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวโดยสมบูรณ์นี่เป็นจุดเริ่มต้นของ Age of Strife หรือยุคแห่งความขัดแย้งยุคนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความโกลาหลและการทำลายล้างสำหรับมนุษย์ในจักรวาลมันเป็นช่วงเวลาที่อาณานิคมต่างๆของมนุษยชาติ
แยกขาดออกจากกันโดยสิ้นเชิงและหลายแห่งต้องตกลงสู่สงครามกลางเมืองสงครามล่าอาณานิคมและการปกครองแบบเผด็จการอย่างป่าเถื่อนขณะเดียวกันพลังแห่งเคออสก็เริ่มแผ่ขยายอิทธิพลและสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อดาวเคราะห์ของมนุษย์หลายแห่งไซเกอร์ที่ปรากฏตัวมากขึ้นในยุคนี้มักจะกลายเป็นเป้าหมายของการครอบงำจากปีศาจและสิ่งมีชีวิตจากวอร์ปจนทำให้หลายดวงดาวตกอยู่ในความมืดมิดอย่างสิ้นเชิงยุคนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อ Emperor of Mankind ปรากฏตัวขึ้นเพื่อนำพามนุษยชาติกลับมารวมตัวกันอีกครั้งภายใต้แบนเนอร์ของ Imperium of Man แต่ช่วงเวลานี้จะทิ้งร่องรอยแห่งความหายนะและการแตกแยกที่ไม่อาจลืมได้การเดินทางผ่านวอร์ปเริ่มเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเรื่อยๆจากความไม่เสถียรของวอร์ปซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากสังคมมันเสื่อมทรามของเอลดาทำให้ยานอวกาศของมนุษย์หลายลำที่เดินทางผ่านวอร์ปสูญหายหรือถูกกลืนกินระหว่างการเดินทางสำหรับพวกเอลดาพวกเขานั้นไม่ประสบปัญหานี้เนื่องจากพวกเขาใช้เว็บเวย์ในการเดินทางซึ่งเว็บเวย์นั้นอยู่ภายนอกวอร์ปและไม่ถูกรบกวนโดยตรงแต่สำหรับมนุษยชาติแล้วมันกลายเป็นปัญหาร้ายแรงการเดินทางผ่านวอร์ปที่ไม่สามารถควบคุมได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่ออาณาจักรที่เคยเปราะบางของมนุษย์ผลกระทบของการสูญเสียจากสงครามกับ Men of Iron ผนวกกับความไม่สามารถเดินทางข้ามวอร์ปเพื่อข้ามระยะทางอันไกลโพ้นในกาแล็กซีได้นำไปสู่การตกต่ำของมนุษยชาติกลับไปสู่สภาพก่อนยุคเทคโนโลยีมืดที่มีเพียงการเดินทางด้วยความเร็วต่ำกว่าแสงเท่านั้นที่ยังคงเป็นไปได้การที่มนุษยชาติไม่สามารถใช้วอร์ปเพื่อข้ามระยะทางในอวกาศได้ทำให้การค้าการสื่อสารและการส่งกำลังบำรุงระหว่างอาณานิคมต้องชะงักงันส่งผลให้อาณาจักรมนุษย์ต้องถูกตัดขาดออกจากกันทำให้หลายๆดาวเคราะห์เริ่มเสื่อมโทรมและหลายแห่งต้องเผชิญกับสงครามและการปกครองแบบเผด็จการสภาวะนี้ได้ตอกย้ำความอ่อนแอของอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติและนำไปสู่การเริ่มต้นของ Age of Strife หรือยุคแห่งความขัดแย้งในช่วงเวลานี้ Emperor of Mankind ยังคงเฝ้าดูและรอคอยเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะนำมนุษยชาติกลับมารวมตัวกันอีกครั้งแต่วิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้ส่งผลให้มนุษยชาติถูกผลักดันเข้าสู่ความมืดมิดและความโกลาหลอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี่ถือว่าเป็นหายนะครั้งใหญ่การค้าขายและการสนับสนุนต่างๆไม่สามารถดำเนินต่อไปได้เนื่องจากการเดินทางเหล่านี้จะใช้เวลาหลายชั่วอายุคนในการเสร็จสิ้นมนุษยชาติต้องกลับไปอยู่ในสภาวะที่ถูกโดดเดี่ยวอีกครั้งเช่นเดียวกับเมื่อหลายพันปีก่อนพายุในวอร์ปและการแยกตัวที่เกิดขึ้นนั้นจะคงอยู่ต่อเนื่องยาวนานกว่า 5,000 ปีและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสังคมมนุษย์ทั่วกาแล็กซีนั้นเป็นหายนะอย่างแท้จริงดาวเคราะห์บางดวงที่มีอาณานิคมมนุษย์ที่ก้าวหน้ามากพออาจจะรอดไปได้หากพวกเขามีวิธีป้องกันและสนับสนุนตัวเองสิ่งสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือเมื่อระบบหนึ่งถูกตั้งขึ้นมาโดยไม่มีแผนสำรองใดๆหากมันล่มสลายผลกระทบจะเกิดขึ้นทันทีและนี่เป็นกรณีของระบบการค้าของมนุษยชาติระบบนี้ถูกพัฒนาเรื่อยมาจนกระทั่งสามารถทำให้ดาวเคราะห์หลายๆดวงดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการนำเข้าสินค้าส่วนอื่นๆจากสหพันธ์มนุษย์ที่มั่งคั่งเมื่อโครงสร้างพื้นฐานนี้หายไป
และไม่มีวิธีใดที่จะได้รับการสนับสนุนจากภายนอกความหายนะย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้หลายดาวเคราะห์เริ่มหันมาทำลายตนเองจากภายในเริ่มจากสงครามกลางเมืองที่โหดร้ายและต่อมาเข้าสู่สภาวะอนาธิปไตยโดยสิ้นเชิงซึ่งมนุษย์ต่อสู้แย่งชิงทรัพยากรที่เหลือน้อยนิดสุดท้ายประชากรที่เหลืออยู่จะลดลงไปอย่างมากจนเกิดเป็นสังคมระบบศักดินาที่ปกครองโดยหัวหน้าที่ชนะสงครามมาและกลับเข้าสู่สภาพของความป่าเถื่อนอีกครั้งความวุ่นวายนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนดาวหลายดวงที่มนุษย์อาศัยอยู่ในช่วงเวลานี้ไม่เว้นแม้แต่เทอร่าเองก็ตามในช่วงเวลานี้บนเทอร่าพื้นที่ขนาดใหญ่ทั่วทั้งดาวเคราะห์ได้กลายเป็นเมืองขนาดมหึมาที่ขยายตัวเป็นระยะทางหลายร้อยไมล์และด้วยการที่พึ่งพาระบบที่ทุกกิจกรรมถูกดำเนินการโดยเครื่องจักรเทอร่านั้นจึงต้องพึ่งพาการค้ากับดาวอาณานิคมอย่างมากเพื่อสนับสนุนประชากรจำนวนมหาศาลนอกจากนี้พื้นที่ส่วนใหญ่บนเทอร่ายังไม่สามารถผลิตอาหารได้เองมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้วทำให้ความต้องการขยายอาณานิคมและการค้นหาทรัพยากรจากภายนอกเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเมื่อการค้าถูกตัดขาดเนื่องจากความไม่เสถียรของวอร์ปทำให้ดาวเทอร่าที่เคยรุ่งเรืองกลายเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เผชิญกับวิกฤตการณ์ที่รุนแรงประชากรจำนวนมากเริ่มอดอยากความขาดแคลนทรัพยากรได้ก่อให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยสงครามกลางเมืองความขัดแย้งทางสังคมและความสิ้นหวังเนื่องจากไม่มีการสนับสนุนจากดาวเคราะห์อื่นๆที่เคยช่วยหล่อเลี้ยงเทอร่าและเมืองขนาดใหญ่เหล่านี้ในสถานการณ์นี้เทอร่ากลายเป็นสถานที่ที่ล่มสลายผู้คนต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดในเมืองที่เคยเต็มไปด้วยเทคโนโลยีอันสูงส่งแต่ตอนนี้กลายเป็นซากปรักหักพังที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังเมื่อการเดินทางและการค้าเป็นไปไม่ได้เทอร่าก็เผชิญชะตากรรมที่ไม่ต่างจากดาวเคราะห์ที่พัฒนาน้อยกว่าดวงอื่นๆโดยเริ่มจากความตื่นตระหนกและความไร้ระเบียบโดยทั่วไปต่อมากลายเป็นการจลาจลเพื่อแย่งชิงอาหารการกักตุนทรัพยากรและท้ายที่สุดคือความอนาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ระบบชนเผ่าของผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่จากผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนบนเทอร่านักรบผู้โหดร้ายเหล่านี้ต่อสู้กันในทะเลทรายและซากเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางอารยธรรมอันยิ่งใหญ่สถานการณ์ทั้งหมดนี้อาจฟังดูไม่น่าเชื่อว่าสังคมที่เคยเจริญรุ่งเรืองอย่างมากสามารถล่มสลายได้รวดเร็วและรุนแรงเพียงนี้แต่หากพิจารณาให้ดีแล้วมนุษย์ในช่วงเวลานั้นได้สร้างสังคมที่เชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่และความไร้เทียมทานของตนเองมากจนพวกเขาไม่สามารถจินตนาการถึงความรุนแรงของพายุแห่งวอร์ปหรือผลกระทบที่มันจะทำลายระบบการค้าและการสนับสนุนที่พวกเขาเคยพึ่งพามนุษย์ที่เคยคิดว่าตนอยู่ยงคงกระพันเมื่อถูกตัดขาดจากทรัพยากรและการสนับสนุนทางเทคโนโลยีที่คอยหล่อเลี้ยงทำให้สังคมกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและโหดร้ายประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเต็มไปด้วยตัวอย่างของความเย่อหยิ่งที่มีมากกว่าความมีเหตุผลและตรรกะเช่นเดียวกับการเพิกเฉยต่อข้อเท็จจริงอันตรายต่างๆเพียงเพื่อยึดถือความเชื่อในความสำคัญของตนเองการขาดการวางแผนเพื่อรับมือกับการสูญเสียโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมต่อกับระบบต่างๆของมนุษย์ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความเย่อหยิ่งนี้ขณะนี้ดูเหมือนว่าอะไรก็ตามที่เคยปกป้องจิตใจของมนุษย์
จากการครอบงำของปีศาจจะสิ้นสุดลงด้วยมีข้อสันนิษฐานจากเหตุการณ์ดังที่กล่าวมาก่อนหน้านี้Emperor เป็นผู้ให้การปกป้องจิตวิญญาณเหล่านี้แม้ในช่วงเวลานั้นมนุษย์จะยังไม่รู้จักพระองค์ก็ตามเพราะพระองค์เข้าใจถึงพลังความสำคัญและคุณค่าของไซเกอร์ในยุคมืดที่รออยู่ข้างหน้าเมื่อการป้องกันที่มองไม่เห็นนี้สิ้นสุดลงไซเกอร์ที่อ่อนแอของมนุษยชาติจึงถูกครอบงำสูญเสียสติและกลายเป็นบ้าส่งผลให้เกิดความโกลาหลบนโลกอาณานิคมที่ถูกตัดขาดยุคแห่งอาณาธิปไตยนี้กินเวลายาวนานกว่า 5,000 ปีในช่วงเวลานี้หลายอาณานิคมลืมเลือนถึงเครือญาติที่กระจายอยู่ทั่วทั้งจักรวาลของมนุษย์พวกเขายังสูญเสียเทคโนโลยีและความรู้ไปมากมายเหลือเพียงเศษเสี้ยวของความรุ่งโรจน์แห่งอดีตที่ยังคงอยู่บนโลกที่มีความก้าวหน้าพอจะอยู่รอดผ่านช่วงเวลาอันมืดมนนี้ได้และเมื่อถึงศตวรรษที่ 28ร่องรอยของอารยธรรมบนเทอราเกือบทั้งหมดก็หายไปหมดสิ้นเหลือเพียงกลุ่มคนเถื่อนที่ต่อสู้กันเองเพื่อแย่งชิงเศษซากของอารยธรรมมนุษย์ในอดีตอย่างไรก็ตามดาวอังคารเป็นหนึ่งในไม่กี่ดาวเคราะห์ที่ผ่านกระบวนการที่แตกต่างออกไปหลังจากช่วงเวลาแห่งความโกลาหลเทคพรีสต์ของลัทธิแมคคานิคัสได้ปราบกลุ่มไซเกอร์กลายพันธุ์ทั้งหลายและรวมดินแดนบ้านเกิดของพวกเขาให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้สำเร็จเหล่านักบวชแห่งแมคคานิคัสได้มาเยือนที่เทอราแต่เมื่อเห็นความหายนะที่แผ่กระจายไปทั่วก็ได้ลงความเห็นว่าเทอราเป็นที่ที่ไม่อาจกอบกู้ได้อีกพวกเทคพรีสต์ของแมคคานิคัสใช้ไททันที่พวกเขามีเพื่อช่วยในการรวมมนุษยชาติอีกครั้งในอนาคตพวกเขายังเป็นหนึ่งในไม่กี่โลกที่สามารถเริ่มขยายอาณานิคมไปยังดาวเคราะห์อื่นๆได้อีกครั้งในช่วงเวลานี้และด้วยความรู้ในการเดินทางผ่านวอร์ปพวกเขาเลือกช่วงเวลาที่ความปั่นป่วนในวอร์ปสงบลงเป็นระยะเพื่อทำการเดินทางและสถาปนาฟอร์ชเวิลด์แห่งใหม่ซึ่งเป็นแบบจำลองจากโลกต้นกำเนิดของเทคโนโลยีของพวกเขาคือดาวอังคารดาวเคราะห์เหล่านี้ช่วยพวกเขาสามารถสนับสนุนและฟื้นฟูเทคโนโลยีของมนุษย์รวมถึงการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องจักรสงครามที่เรียบง่ายขึ้นได้แต่สำหรับมนุษยชาติแล้วยุคทองของเรานั้นได้สิ้นสุดลงยุคมืดแห่งเทคโนโลยีได้พังทลายลงอย่างหายนะอาวุธมากมายที่เคยรับใช้มนุษย์ได้กลายเป็นสิ่งที่เกือบจะนำมนุษย์ไปสู่ความพินาศดาวเคราะห์ที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นทะเลทรายที่ปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสีโลกแห่งความล้ำสมัยที่กลายเป็นฝันร้ายดิสโทเปียอาณานิคมที่ครั้งหนึ่งเคยล้ำสมัยและงดงามได้แปรเปลี่ยนเป็นนรกอันดิบเถื่อนและโหดร้ายปราศจากซึ่งศีลธรรมใดๆยุคแห่งความขัดแย้งนี้ได้ครอบงำมนุษยชาติและสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคือความมืดมิดยิ่งกว่าที่มนุษย์เคยพบผ่านและประมาณ 5,000 ปีต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 30-31 สังคมมนุษย์นั้นได้เสื่อมสภาพลงอย่างน่าเวทนาหลังจากกินเนื้อกันเองเป็นเวลาหลายพันปีในขณะเดียวกันเอลดาก็ถึงจุดสูงสุดของความเสื่อมโทรมทางสังคมเช่นกันและได้เป็นสัญญาณการเกิดของสลาเนชเทพแห่งเคออสผู้ซึ่งทำลายประชากรส่วนใหญ่ของพวกเขาในเหตุการณ์หายนะครั้งใหญ่จนทำให้สังคมเอลดาใกล้จะสูญพันธุ์อย่างสิ้นเชิงเหตุการณ์ที่โหดร้ายนี้แม้จะเป็นโศกนาฏกรรมแต่ก็ส่งผลเชิงบวกต่อมนุษยชาติมันได้กลืนกินพลังงานแห่งวอร์ปที่สั่งสมอยู่และแปรปรวนมานานหลายพันปีส่งผลให้หลังจากเวลาผ่านไปอีกหลายพันปีความปั่นป่วนของวอร์ปก็กลับเข้าสู่สภาวะที่ค่อนข้างสงบอีกครั้ง
การสื่อสารและการเดินทางข้ามดวงดาวได้กลับมาเป็นไปได้อีกครั้งสำหรับอารยธรรมของมนุษยชาตินี่แสดงให้เห็นว่ายุคสมัยแห่งความขัดแย้งหรือ Age of Strife กำลังจะสิ้นสุดลงแต่ก่อนที่เราจะเดินหน้าต่อเราจำเป็นต้องย้อนกลับไปประมาณ 2,000 ปีในช่วงระหว่างศตวรรษที่ 28 ถึง 30 มนุษยชาติได้เข้าใกล้ขอบเหวของการทำลายล้างตนเองดาวเคราะห์มากมายได้ตกอยู่ในสภาพระส่ำระสายอดอยากโกลาหลและอนาธิปไตยตอนนี้คือเวลาที่เหมาะสมแล้วช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ไซเกอร์ผู้ทรงพลังและลึกลับผู้ซึ่งได้เดินท่ามกลางมนุษย์มานับพันปีจะปรากฏตัวขึ้นเพื่อเป็นผู้นำให้มนุษย์ก้าวออกจากความมืดมิดที่ไม่อาจกู้คืนได้เพื่อกลับเข้าสู่แสงสว่างและกลับมามีบทบาทที่สำคัญในจักรวาลอีกครั้งณเวลานี้ดาวเทอราได้ถูกลดสถานะเป็นดินแดนที่แห้งแล้งสภาพอากาศปนเปื้อนไปด้วยสารเคมีและประชากรถูกสังหารเกือบหมดสิ้นเหลือไว้เพียงชนเผ่าอารยชนที่เสื่อมถอยสู้รบกันเพื่อดินแดนที่ไร้ความหมายเหล่า Wandering Prophet ผู้บ้าคลั่งและ Techno Barbarian ผู้ซึ่งมีชีวิตอยู่เพื่อสู้รบเท่านั้นถูกสร้างขึ้นท่ามกลางสงครามที่อาจนำโลกไปสู่จุดสิ้นสุดอาณาจักรที่อ่อนแอจะถือกำเนิดขึ้นและล่มสลายไปอย่างรวดเร็วราวกับไม่เคยมีอยู่ชนเผ่าหรือนิกายใดๆก็ตามไม่มีทรัพยากรหรือพลังมากพอที่สามารถจะสร้างความหมายใดๆให้เกิดขึ้นจากสงครามที่ยืดเยื้อและไร้จุดหมายนี้การต่อสู้ที่น่าสมเพชเพื่อสิ่งหลงเหลือจากโลกที่ถูกทำลายสิ้นแต่ท่ามกลางความสยองขวัญที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นนี้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาวีรบุรุษในรูปแบบของวอร์ลอร์ดที่ไม่เหมือนใครในประวัติศาสตร์ของเทอร่ามหาบุรุษนี้ในช่วงแรกๆนั้นไม่มีใครรู้จักเขาแต่พวกเราจะรู้ว่าเขาจะกลายเป็นใครในเวลาต่อมาเขาผู้นั้นคือ The Emperor of Man หรือจักรพรรดิแห่งมนุษยชาติพระองค์จะทำการพิชิตโลกและหลังจากนั้นก็เริ่มสร้างมนุษยชาติใหม่อีกครั้งนำพามนุษยชาติกลับมาสู่แสงสว่างกอบกู้จากการทำลายล้างของตนเองและสถาปนารัฐเผด็จการที่รู้จักกันในชื่อ Imperium of Mankind สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากผู้นำที่เคยผ่านมาทั้งหลาย Emperor นั้นไม่ได้มีพลังแค่การเป็นนักรบที่แข็งแกร่งอย่างเดียวแต่พระองค์ยังมีคุณสมบัติที่โดดเด่นอีกมากมายเช่นความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผลการวางกลยุทธ์ปรัชญาเศรษฐศาสตร์ความเมตตาการมองการไกลและที่สำคัญที่สุดความอัจฉริยะในวิทยาศาสตร์ทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้นำสูงสุด Emperor นั้นไม่ได้ต่อสู้เพื่อตนเองหรือความกระหายเลือดเช่นผู้อื่นในยุคสมัยนั้นแต่พระองค์มีเป้าหมายที่สูงส่งนั่นก็คือเพื่อฟื้นฟูมนุษยชาติทั้งในด้านจิตวิญญาณปัญญาและร่างกายนำมนุษย์กลับสู่ยุคแห่งความเข้มแข็งและเจริญรุ่งเรืองและนี่คือยุคแห่งสงครามรวมชาติหรือ Unification Wars Emperor ได้สร้างฐานที่มั่นสำคัญอยู่ในเทือกเขาหิมาลัยที่เคยรู้จักกันในนามฐานทัพลับที่ต่อมาพื้นที่แห่งนี้จะกลายเป็น Imperial Palace หรือพระราชวังของ Emperor ณ ที่แห่งนี้พระองค์ได้ทำการทดลองทางพันธุกรรมพร้อมทั้งพัฒนาอาวุธและชุดเกราะให้กับนักรบของพระองค์ในช่วงแรกๆ Emperor นั้นได้ทำการดัดแปลงมนุษย์ที่ทรงพลังที่สุดบางส่วนทั้งในด้านร่างกายและพันธุกรรมพวกเขาจะกลายเป็นนักรบที่รู้จักในนาม Thunder Warriors เหล่านักรบที่ถูกสร้างขึ้นจากเทคโนโลยีชั้นต้นและเป็นแม่แบบพื้นฐานที่สุดสำหรับสิ่งที่ต่อมาจะกลายเป็น Imperial Space Marine หรือ Astartesนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในกาแล็กซี
ด้วยกองทัพ Thunder Warriors ที่ไร้เทียมทานภายใต้การนำของ Emperor กลุ่มอนาารยชนและเผ่าต่างๆที่กระจัดกระจายกันอยู่ก็พ่ายแพ้ลงอย่างรวดเร็วทำให้มนุษยชาติบนโลกเก่าถูกผนึกกำลังและรวมเป็นหนึ่งอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบหลายศตวรรษอย่างไรก็ตามสิ่งนี้กลับมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายอย่างมหาศาลสำหรับ Thunder Warriors และเหตุการณ์นี้ยังถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่มืดมนที่สุดของมนุษยชาติซึ่งมีเพียงไม่กี่คนที่รู้เรื่อง Emperor นั้นได้เห็นว่าจำเป็นที่จะต้องล้างบางความป่าเถื่อนที่สะสมบนโลกที่ถูกทำลายด้วยสงครามเพื่อรวมโลกเข้าด้วยกันและนำมนุษยชาติกลับมาสู่เส้นทางแห่งความก้าวหน้าและความเข้มแข็งอีกครั้ง Thunder Warriors เป็นเครื่องมือในภารกิจนั้นพวกเขาถูกสร้างขึ้นให้เป็นนักรบที่ทรงพลังที่สุดแต่การที่พวกเขาถูกดัดแปลงทางพันธุกรรมในระดับสูงเช่นนี้ทำให้พวกเขานั้นมีข้อจำกัดในด้านความเสถียรของร่างกายอายุขัยของพวกเขานั้นสั้นและจะเสื่อมถอยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากทำสงครามเมื่อโลกถูกรวบรวมเป็นหนึ่งเดียวและสงครามสิ้นสุดลงแล้ว Emperor นั้นตระหนักได้ว่า Thunder Warriors ไม่เหมาะสมที่จะนำไปใช้ในยุคสันติภาพที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นดังนั้นพระองค์จึงตัดสินใจล้มล้างกองทัพ Thunder Warriors ซึ่งเป็นกองกำลังที่พระองค์เองสร้างขึ้นมาโดยความรู้สึกจำเป็นต่อการสร้างอนาคตของมนุษยชาตินี่คือการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นในเงามืดซึ่งน้อยคนนักที่จะรู้ว่าเหล่านักรบผู้แข็งแกร่งนี้ถูกกำจัดหลังจากที่พวกเขาได้ทำหน้าที่สำเร็จแล้วเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ความพยายามในการรวมโลกนี้ได้หมายถึงความตายของผู้บริสุทธิ์มากมายรวมถึงการทำลายศาสนจักรแห่งสุดท้ายบนโลกที่รู้จักกันในชื่อ Church of the Lightning Stone Emperor นั้นได้ทรงสนทนากับนักบวชคนสุดท้ายของศาสนจักรก่อนที่จะประกาศเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการบังคับใช้ลัทธิเหตุผลแบบโลกาวิสัยและอุดมการณ์ที่รู้จักกันในชื่อ Imperial Truth ซึ่งเป็นอุดมการณ์ที่กล่าวไว้ว่ามนุษยชาตินั้นถูกลิขิตให้เป็นผู้ปกครองของจักรวาลแห่งนี้และตามความเชื่อของ Imperial Truth เผ่าพันธุ์เอลดานั้นได้เคยมีโอกาสของพวกเขาแล้วแต่พวกเขานั้นล้มเหลวและตอนนี้มนุษยชาติได้พร้อมที่สุดที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในการครองจักรวาลอุดมการณ์นี้จะถูกส่งต่อไปยังดาวเคราะห์ที่กระจัดกระจายของมนุษยชาติทั้งหมดผ่านทางมหาสงครามที่กำลังจะมาถึงซึ่งรู้จักกันในนาม The Great Crusade สำหรับในเรื่องที่บันทึกไว้อย่างเป็นทางการมันได้บอกเล่าว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของ Unification Wars ได้เกิดขึ้นที่ Mount Ararat การล้อมโจมตีครั้งนี้ซึ่งเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายในการชำระล้างเทคโนบาบาเรียนที่ยังเหลืออยู่จากซากปรักหักพังบนโลกและฟื้นฟูโลกให้กลับมาสู่ยุคแห่งสันติภาพและความเจริญเติบโตจากบันทึกได้บอกเล่าไว้ว่าสงครามครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่โหดร้ายอย่างยิ่งเหล่า Thunder Warriors ถูกสังหารไปทีละคนจนกระทั่งมีเพียงนักรบในตำนานชื่อเอริก ทารานิสที่ยังคงยืนหยัดอยู่ได้เขาได้ยกธงแห่ง Thunder Warriors ขึ้นมาเพื่อประกาศจุดสิ้นสุดของ Unification Wars แล้ววางรากฐานให้กับการปกครองของ Emperor of Man ก่อนที่เขานั้นจะล้มลงจากบาดแผลสาหัสที่ได้รับในตำนานการต่อสู้ครั้งนี้อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับหลายเรื่องในประวัติศาสตร์เรื่องราวที่บันทึกไว้อย่างเป็นทางการไม่ใช่จุดจบของเหตุการณ์ทั้งหมดความเป็นจริงของเหตุการณ์นี้มีความมืดมนและน่ากลัวกว่าที่ถูกเล่าขานมากนัก The Emperor นั้นทรงตระหนักดีว่าหากต้องการฟื้นฟูความสงบสุขการเติบโต
และสำนึกในความซีวิไลซ์ให้กับอาณาจักรที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วของพระองค์จำเป็นที่จะต้องมีกองกำลังที่มั่นคงและสมดุลมากกว่ากองทัพ Thunder Warriors ที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นเพียงนักรบผู้โหดร้ายจากดินแดนรกร้างแม้ว่าพวกเขาจะสวมเกราะของ Imperium ในยุคแรกก็ตาม Emperor ทรงเห็นความไม่เสถียรและแนวโน้มที่จะก่อความรุนแรงได้ในตัวของ Thunder Warriors พวกเขาไม่ได้เหมาะสมกับวิสัยทัศน์ในระยะยาวของ Emperor ที่สงบสุขและเจริญรุ่งเรืองตามที่พระองค์ต้องการนี่จึงนำไปสู่การสร้างกองกำลังใหม่ที่รู้จักกันในชื่อ Adeptus Astartes หรือที่เรียกกันว่า Space Marine ในความทรยศที่จำเป็น Emperor ทรงตระหนักว่าหากต้องการปกป้องสิ่งที่พระองค์ได้สร้างขึ้นกองทัพนักรบป่าเถื่อนของพระองค์ไม่สามารถดำรงอยู่ต่อไปได้หลังจากช่วงเวลานี้มีความเชื่อกันว่าพระองค์ทรงสั่งให้สังหาร Thunder Warriors ที่รอดชีวิตจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายโดยการใช้กองทัพองครักษ์ผู้ชำนาญการของพระองค์และอาจรวมถึงโปรโตแอสตาเตสในยุคแรกๆซึ่งในขณะนั้นได้ก้าวหน้ามากกว่ากองกำลังมาตรฐานของพระองค์การทรยศอันน่าสะพรึงกลัวนี้ถูกปกปิดเป็นความลับจากประชาชนแห่งอิมพีเรียมมานานกว่า 10,000 ปีเอ็มเพอเรอร์นั้นทรงเห็นว่าความชั่วร้ายที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเป็นการเสียสละเพียงไม่กี่คนเพื่อช่วยเหลือประชาชนจำนวนมากที่ยังจะมาถึงในอนาคตพระองค์ทรงพยายามสร้างกองกำลังใหม่ที่มีระเบียบวินัยความมั่นคงและมีสติปัญญามากกว่า Thunder Warriors ผู้ซึ่งถึงแม้จะมีพลังมหาศาลแต่ก็เต็มไปด้วยความไม่เสถียรทางจิตใจและแนวโน้มที่รุนแรงอย่างไม่อาจควบคุมได้การกระทำนี้แม้จะโหดร้ายแต่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ Emperor ทรงเชื่อว่าเป็นหนทางเดียวที่จะสร้าง Imperial of Man ให้เป็นจักรวรรดิที่สามารถอยู่รอดและปกครองจักรวรรดิได้ในระยะยาว Thunder Warriors นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสงครามและพวกเขาไม่สามารถปรับตัวเข้าสู่ยุคแห่งสันติภาพได้อีกทั้งยังอาจกลายเป็นภัยคุกคามที่ไม่เสถียรและเป็นอันตรายซึ่งอาจทำลายทุกสิ่งที่ Emperor ได้สร้างขึ้นมาด้วยเหตุนี้ Emperor จึงตัดสินใจวางแผนล่วงหน้าสำหรับอนาคตซึ่งจำเป็นต้องให้มนุษยชาติเชื่อมั่นในพระองค์ในฐานะกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดเพียงหนึ่งเดียวการสังหาร Thunder Warriors นี้ไม่ใช่การทรยศครั้งสุดท้ายของ Emperor พระองค์ยังบิดเบือนความจริงโดยอ้างว่าตนได้รวบรวมเทอร่าขึ้นมาใหม่ด้วยพระองค์เองความจริงที่ถูกบิดเบือนนี้แม้จะเป็นการหลอกลวงอย่างมหาศาลแต่ดูเหมือนจะจำเป็นอย่างยิ่งในการรวบรวมมนุษยชาติทั้งหมดเข้าด้วยกันและสร้างอารยธรรมที่ทรงพลังที่สุดในกาแล็กซีอย่างไรก็ตามหากความจริงนี้ถูกเปิดเผยมันอาจก่อให้เกิดผลกระทบที่ร้ายแรงอย่างน้อยที่สุดก็คือการแตกแยกของอิมพีเรียมและเลวร้ายที่สุดก็คือการล่มสลายไปอีกครั้งทางเลือกเหล่านี้ของ Emperor เป็นสิ่งสำคัญที่ควรจดจำเมื่อเรานึกถึงลักษณะนิสัยของพระองค์ซึ่งสามารถนำไปสู่การคาดการณ์เชิงตรรกะบางอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอนาคตได้ถึงแม้ว่า Thunder Warriors บางคนจะสามารถหลบหนีการสังหารหมู่ครั้งนี้ได้และใช้ชีวิตแบบคนพเนจรไร้บ้านในสังคมชั้นล่างสุดเกียรติยศของพวกเขานั้นถูกลืมการกระทำของพวกเขาไร้ความหมายและพวกเขาต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัวว่าจะถูกอิมพีเรียมพบเจอซึ่งหมายถึงความตายอย่างแน่นอนการหักหลังอันไร้หัวใจนี้เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิมพีเรียม
อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เคยถูกตามล่าอย่างจริงจังเพราะ Emperor ทรงเชื่อว่าพวกเขาทั้งหมดตายแล้วและนอกจากนี้พระองค์ยังมีภารกิจที่สำคัญกว่ารออยู่ขณะที่ Emperor รวบรวมทีมของผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุกรรมที่เหลืออยู่เพื่อช่วยเหลือในโครงการพัฒนาสร้าง Astartes ขึ้นมาใหม่ Thunder Warriors ไม่เหมือนกับ Astartes ในยุคที่ 41 พวกเขานั้นมีพันธุกรรมที่ไม่มั่นคงและที่สำคัญที่สุดคือมีอายุยาวนานกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อเทียบกับมนุษย์ทั่วไปไม่เหมือนกับ Space Marine ที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานนับพันปี Emperor ได้ทำงานเกี่ยวกับโครงการ Astartes มานานหลายทศวรรษลึกเข้าไปในศูนย์วิจัยของพระองค์ที่นั่นพระองค์จะสร้างรากฐานสำคัญที่จะนำพามนุษยชาติสู่ยุคใหม่การทดลองของ Emperor จะก่อให้เกิด Space Marine 20 Legions ที่รู้จักกันในนาม Legionis Astartes รวมถึงไพรมาต20 ตนที่จะเป็นผู้นำของแต่ละ Legion ไพรมาตทั้ง 20 คนนี้ถูกสร้างขึ้นโดย Emperor โดยใช้รหัสพันธุกรรมลี้ลับของพระองค์เป็นตัวตั้งต้นแม้ว่าจะไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่า Emperor ใช้ DNA ของพระองค์มากเพียงใดในการสร้าง Primarch แต่จากการค้นพบในบันทึกของ Imperium โบราณในภายหลังได้บอกเป็นนัยว่าพระองค์ได้ทำการรวม DNA หลายชนิดเข้าด้วยกันและอาจถึงขั้นนำ DNA ของสัตว์บางชนิดมาใช้ใน Primarch อีกด้วยการออกแบบนี้ไม่เพียงทำให้ Primarch เป็นผู้นำที่มีความสามารถเกินขอบเขตของมนุษย์ทั่วไปแต่ยังทำให้พวกเขามีคุณสมบัติทางกายภาพและจิตใจที่แตกต่างกันไปตามเอกลักษณ์ของแต่ละคนซึ่งจะสะท้อนถึงความหลากหลายและความเป็นผู้นำในลักษณะเฉพาะตัวของพวกเขาใน Legionis Astartes สิ่งนี้อาจอธิบายได้ว่าทำไม Primarch อย่าง Remanlus จึงแสดงลักษณะคล้ายหมาป่าและทำไมลักษณะเหล่านี้ถึงแผ่ซ่านไปทั่วทั้ง Space Wolf Legion และ Chapters ของพวกเขาการคาดเดาถึงเป้าหมายที่แท้จริงของ Emperor นั้นเป็นเรื่องยากและแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการผสมผสาน DNA ในลักษณะนี้แต่ก็ยังดูเหมือนว่าเป็นการทดลองที่สุ่มเสี่ยงและไม่แน่นอนซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าแม้แต่ Emperor เองก็ไม่แน่ใจในผลลัพธ์สุดท้ายช่วงเวลาของการออกแบบทางพันธุกรรมนี้เป็นการดำเนินการที่เร่งรีบและค่อนข้างเป็นการด้นสดซะส่วนใหญ่เนื่องจากสถานการณ์เลวร้ายที่มนุษยชาติต้องเผชิญในเวลานั้นจำเป็นต้องสร้างกองกำลังทหารขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็วเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการตีโต้และยึดครองอาณานิคมที่สูญเสียไปนอกจากนี้ยังมีการคาดเดาอีกว่าอาจมีการปลูกฝังองค์ประกอบทางจิตวิญญาณในตัว Primarch รวมถึงความสามารถพิเศษด้านเสน่ห์และความเป็นผู้นำที่เหนือมนุษย์อย่างไรก็ตามในการสร้าง Primarch และการนำองค์ประกอบของ DNA ของ Emperor มาใช้เล็กน้อยก็ได้ทำให้พวกเขาได้รับคุณสมบัติที่คล้ายกึ่งเทพเจ้าสิ่งนี้ยังสามารถอธิบายว่าทำไมในช่วงเวลานั้นกองกำลังของ Chaos ซึ่งแทบจะยังไม่เป็นที่รู้จักจึงพยายามสืบหาตัว Primarch ที่กำลังพัฒนาและทำการกระจายพวกเขาออกไปก่อนที่แผนการของ Emperor จะเป็นจริงขึ้นมาแม้ว่าจะมีข้อมูลน้อยมากเกี่ยวกับเหตุการณ์การกระจายตัวของ Primarch แต่ก็มีการสันนิษฐานว่ากองกำลังของ Chaos ที่กำลังเริ่มเติบโตนั้นรู้สึกถึงพลังที่ขยายตัวขึ้นจากมนุษยชาติซึ่งอาจเป็นภัยคุกคามต่อพวกเขาและเพื่อพยายามจะชะลอหรือทำลายพลังนี้พวกเขาจึงยื่นมือเข้ามาในโลกมนุษย์เพื่อจับตัวและกระจาย Primarch ที่ยังเป็นทารกส่งไปยังดินแดนต่างๆทั่วกาแล็กซีแต่ละดาวเคราะห์ที่พวกเขานั้นตกลงไปท้ายที่สุดแล้วก็จะได้รับรู้ว่าพวกเขานั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาและในที่สุดพวกเขาก็มักจะกลายเป็นผู้นำตามธรรมชาติควบคุมระบบดาวเคราะห์ที่กลายมาเป็นบ้านหลังแรกของพวกเขา
และในเวลาต่อมา Emperor นั้นก็ได้ออกเดินทางเพื่อค้นหาและรวมตัว Primarch กลับมาเป็นผู้นำกองทัพลีเจียนของพวกเขาทีละคนทำให้เกิดหนึ่งในกองกำลังทหารที่ทรงพลังที่สุดที่กาแล็กซี่เคยพบเจอและแน่นอนเบื้องหลังของความยิ่งใหญ่นี้นั่นก็คือโครงการ Thunder Warriors ซึ่งเป็นต้นแบบแรกของโครงการ Astartes ต้องพบกับจุดจบที่น่าเศร้าอย่างยิ่งเพราะแม้ว่าพวกเขาจะเสียสละมากเพียงใดแต่ความทรงจำถึงพวกเขานั้นก็ถูกลบล้างไปอย่างสิ้นเชิงโครงการ Astartes ยังคงดำเนินไปอย่างเป็นระบบในช่วงแรกลีเจียนแต่ละกองมีจำนวน Space Marines เพียงไม่กี่ร้อยนายอุปกรณ์ที่พวกเขาใช้ในช่วงเวลานั้นยังค่อนข้างบอบบางและถูกสร้างขึ้นมาแบบเร่งรีบเมื่อเทียบกับมาตรฐานที่ก้าวหน้าขึ้นในภายหลังพวกเขานั้นฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อเป็นเจตจำนงอำนาจและกฎเกณฑ์ของ Emperor เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นแต่ละลีเจียนนั้นถูกแบ่งออกเป็นหน่วยๆไม่เพียงแค่เพื่อเหตุผลด้านการจัดการแต่ยังเพื่อความเป็นไปได้ทางยุทธวิธีและการใช้งานมากกว่านั้นโดยการดัดแปลงพันธุกรรมที่ถ่ายทอดโดยตรงมาจากไพรมาชของพวกเขาทำให้ Space Marine บางคนมีลักษณะนิสัยและพฤติกรรมทางจิตวิทยาที่แตกต่างไปจากลีเจียนอื่นๆและการแบ่งลีเจียนครั้งนี้พวกเขาจะได้มุ่งเน้นไปที่การสร้างความผูกพันกันแบบพี่น้องในลีเจียนของตนเองส่งผลให้เกิดสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นและแทบจะไม่แตกหักระหว่างแอสตาเตสในแต่ละลีเจียนเลยหากแอสตาเตสที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เปรียบเสมือนมีดผ่าตัดของ Emperor ซึ่งเป็นสุดยอดแห่งความสำเร็จของมนุษยชาติ Thunder Warriors ก็คือค้อนหนักที่ใช้ทุบทำลายซากแห่งความขัดแย้งของมนุษยชาติกลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างไรก็ตามสิ่งที่ผู้คนมักลืมก็คือ Thunder Warriors แข็งแกร่งกว่าทางกายภาพมีความทนทานมากกว่าและบางครั้งอาจจะแข็งแกร่งในสนามรบมากกว่า Astartes ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เสียอีก Thunder Warriorsแม้จะเป็นเครื่องมือที่หยาบกระด้างและโหดร้ายแต่พวกเขาก็เป็นเพียงทางแก้ปัญหาชั่วคราวสำหรับปัญหาความรุนแรงที่เผชิญหน้าในช่วงเวลานั้นเท่านั้น Space Marine ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแค่เครื่องมือแห่งสงครามเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังสำหรับมนุษยชาติพวกเขาเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่มนุษย์อาจสามารถก้าวไปถึงได้ในอนาคตอย่างไรก็ตามความมืดมนในช่วงเวลาที่จะมาถึงได้พิสูจน์ว่าความหวังนี้เป็นความหวังที่ไม่เกิดขึ้นจริงแม้ว่า Space Marine ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นสุดยอดของพัฒนาการมนุษย์แต่สุดท้ายแล้วพวกเขานั้นก็แสดงให้เห็นว่ามีความอ่อนแอพื้นฐานเช่นเดียวกับมนุษย์ธรรมดาทั่วไปเมื่อแผนการของ Emperor บนโลกได้สิ้นสุดลงพระองค์ได้เริ่มต้นสร้างโครงสร้างพื้นฐานของสังคมที่ทันสมัยทั้งในด้านการบริหารรัฐบาลเศรษฐกิจและสาธารณูปโภคบุคคลสำคัญที่มีบทบาทในกระบวนการนี้คือชายที่รู้จักกันในนามมัลคาดอร์ The Sigillite มัลคาดอร์มีความรู้กว้างขวางเกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้และมีลักษณะท่าทางสงบเสงี่ยมราวกับเป็นนักบวชมัลคาดอร์นั้นได้รับการแต่งตั้งให้ดูแลราชสำนักและพระราชวังต่างๆของอาณาจักรใหม่โลกหรือดาวเทอราที่เคยเป็นสถานที่แห่งความโหดร้ายและความรกร้างว่างเปล่ากลายเป็นสถานที่ของการผลิตการฟื้นฟูและการวางแผนเพื่ออนาคตบางคนอาจเรียกว่าเป็นความบังเอิญที่เหมาะเจาะเพราะในช่วงเวลานั้นได้เกิดคลื่นกระแทกขนาดใหญ่แผ่กระจายไปทั่วกาแล็กซีและเหตุการณ์นั้นก็คือการเกิดของสลาเนชมนุษยชาติไม่สามารถเข้าใจถึงความสำคัญของเหตุการณ์นี้ได้พวกเขารับรู้เพียงว่าเหตุการณ์นี้มันช่วยขจัดพายุในวอร์ปที่เคยแยกตัวและทำลายอาณาจักรมนุษย์ที่เคยรุ่งเรืองทางเทคโนโลยีและในอีกมุมหนึ่งเราอาจจะคาดเดาได้ว่า Emperor นั้นได้เห็นล่วงหน้าเกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านี้
และความจำเป็นในการเตรียมโลกให้พร้อมสำหรับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในขณะเดียวกันที่ดาวอังคารกลุ่มมนุษย์ในลัทธิแมคคานิคัสซึ่งบูชาสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีก็ได้ตระหนักถึงการรวมอำนาจที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกจากข้อมูลที่ได้ผ่านการสื่อสารทางไกลและการสังเกตการทางกายภาพของดวงดาวพวกเขามองว่าเอ็มเพอเรอร์ผู้นี้เป็นบุคคลที่มีแนวทางสอดคล้องกับเป้าหมายของพวกเขาในช่วงยุคมืดแห่งเทคโนโลยีดาวอังคารนั้นเคยเป็นดาวเคราะห์ที่มีเป้าหมายเดียวนั่นคือการเป็นศูนย์กลางของการผลิตในยุคนี้สร้างยานอวกาศและอาวุธต่างๆรวมถึงไททันยักษ์สูงหลายร้อยฟุตเครื่องจักรสงครามสองขาขนาดมหึมาที่เพียงแค่ปรากฏตัวก็สามารถยุติความขัดแย้งได้ก่อนที่จะเริ่มต้นเสียอีกนับตั้งแต่สิ้นสุดยุคนี้ได้เกิดลัทธิหลายแห่งผุดขึ้นทั่วดาวอังคารแต่ที่แพร่หลายมากที่สุดนั่นก็คือลัทธิแมคคานิคัสซึ่งมีอุดมการณ์ที่เน้นการบูชาและแสวงหาเทคโนโลยีโบราณที่ก้าวหน้าจากยุคที่เรียกว่า Dark Age of Technology ในช่วงยุคแห่งความขัดแย้งหรือ Age of Strife ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดการตัดขาดการสื่อสารและการค้าดาวอังคารนั้นก็เผชิญกับการล่มสลายทางสังคมที่คล้ายคลึงกับที่เกิดบนเทอร่าหรือดาวโลกและด้วยการที่ไม่มีการค้ามาเลี้ยงดูพวกเขาประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำและอาหารอย่างรุนแรงสงครามกลางเมืองได้เกิดขึ้นบนดาวอังคารมาพร้อมกับการล่มสลายของโครงสร้างพื้นฐานบางส่วนที่เคยปกป้องระบบไฮโดรโปนิกและระบบการผลิตอาหารที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดสิ่งนี้นำไปสู่การล่มสลายของระบบสนับสนุนที่อ่อนแออยู่แล้วกลุ่มเทคซึ่งเป็นแมคคานิคัมดั้งเดิมตัดสินใจว่าหนทางเดียวที่จะรอดพ้นจากมหันตภัยนี้คือการล่าถอยเข้าสู่บังเกอร์ใต้ดินที่ถูกขุดเจาะไว้และสร้างเมืองขนาดใหญ่ใต้พื้นผิวดาวแทนแม้ว่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับช่วงเวลานี้เพียงน้อยนิดแต่เป็นที่แน่ชัดว่าก่อนที่พวกเขาจะลงไปอยู่ใต้ดินกลุ่มเท็กซ์แห่งแมคคานิคัมได้กลายเป็นลัทธิที่เคารพและมีความมุ่งมั่นในการฟื้นฟูปกป้องและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่สูญหายของมนุษยชาติเมื่อพวกเขาโผล่ขึ้นมาจากความลึกใต้ผืนดินพวกเขาได้แปรเปลี่ยนความมุ่งมั่นนี้เป็นความเชื่อศรัทธาที่สมบูรณ์เหล่าเทคพรีสแห่งแมคคานิคัมพร้อมกับกองทัพของพวกเขาได้ปราบเหล่าคนเถื่อนที่ยังหลงเหลืออยู่บนพื้นผิวดาวอย่างรวดเร็วแล้วเริ่มกระบวนการฟื้นฟูและพัฒนาดาวอังคารให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างสมบูรณ์การเข้าถึงเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังที่สุดในกาแล็กซีทำให้แมคคานิคัมอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับลัทธิแมคคานิคัสที่เริ่มตระหนักถึงตัวตนของจักรพรรดิแห่งเทอร่าชายผู้ที่ยึดถือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นที่น่าสนใจต่อพวกเขาอย่างยิ่งเทคพรีสบางคนบนดาวอังคารถึงขั้นพูดถึงจักรพรรดิว่าน่าจะเป็นชายผู้มีอำนาจทัดเทียมกับแมชชีนกอดของพวกเขาและอาจเป็นผู้เติมเต็มคำทำนายโบราณในศาสนาของพวกเขาถึงผู้ที่สามารถผสานเทคโนโลยีและเวทมนต์เข้าด้วยกันได้ในขณะที่การถกเถียงบนดาวอังคารเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติต่อพัฒนาการใหม่นี้เริ่มดุเดือดขึ้นท่ามกลางเหล่าเทคพรีสแห่งแมคคานิคัมเอ็มเพอเรอร์เองซึ่งมีพลังในการมองการไกลก็ไม่ได้เพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นภายในแมคคานิคัมด้วยเช่นกันด้วยความตระหนักถึงอิทธิพลและอำนาจที่แมคคานิคัมถือครองอยู่เอ็มเพอเรอร์ได้เริ่มวางแผนอย่างรอบคอบและต่อเนื่องในการสร้างพันธมิตรกับพวกเขาแมคคานิคัมถือเป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟูจักรวาลของมนุษยชาติโดยความสามารถในการผลิตอาวุธยานรบและเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเป้าหมายของ Emperor ในการรวมจักรวาลให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
การผนึกกำลังกับแมคคานิคัมไม่เพียงแต่จะช่วยในการผลิตและสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพของอิมพีเรียมแต่ยังช่วยส่งเสริมวิสัยทัศน์ในการฟื้นฟูมนุษยชาติกลับคืนสู่ยุคแห่งความรุ่งเรืองทางเทคโนโลยีอีกครั้ง Emperor ได้ค่อยๆวางแผนเพื่อสร้างพันธมิตรกับแมคคานิคัมโดยไม่เพียงแค่เสนอความเป็นหุ้นส่วนเท่านั้นแต่ยังยอมให้พวกเขายังคงนับถือแมชชีนกอดตามความเชื่อของลัทธิได้ในขณะเดียวกันก็รักษาอำนาจของตนเองในฐานะผู้ปกครองสูงสุดแห่งอิมพีเรียมไว้ได้อย่างมั่นคง Emperor เริ่มวางแผนการออกทำศึกสงครามครั้งใหญ่ระดับกาแล็กซีที่ไม่เคยมีมาก่อนวัตถุประสงค์หลักคือการตามหาไพรมาชที่สูญหายรวมดินแดนของมนุษยชาติที่กระจัดกระจายให้เป็นหนึ่งเดียวสร้างจักรวรรดิแห่งจักรวาลขึ้นมาใหม่และยกระดับ Imperium of Man ให้กลายเป็นอำนาจสูงสุดที่ครอบงำทั่วทั้งกาแล็กซีแผนการของ Emperor นั้นเป็นแผนที่ต้องการการยอมจำนนอย่างสมบูรณ์จากทุกฝ่ายและหากผู้ใดที่ยืนกรานต่อต้าน Imperial Truth จะต้องถูกกวาดล้างและทำลายอย่างไม่มีข้อยกเว้นแต่แมคคานิคัมบนดาวอังคารเป็นหนึ่งในไม่กี่ข้อยกเว้น Emperor ทราบดีว่าการเปิดศึกเพื่อยึดครองและครอบงำแมคคานิคัมจะเป็นการกระทำที่สร้างความเสียหายมากกว่าผลดีแม้ว่าท้ายที่สุดแล้ว Emperor จะสามารถเอาชนะพวกเขาได้แต่ความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับกองทัพแอสตาเตสของพระองค์นั้นจะมากมายมหาศาลและไม่คุ้มค่าดังนั้น Emperor จึงตัดสินใจที่จะเสนอการเป็นพันธมิตรแทนโดยให้การสนับสนุนในเป้าหมายและการแสวงหาเทคโนโลยีใหม่ๆหรือเทคโนโลยีที่สูญหายไปทั่วทั้งกาแล็กซีและสิ่งที่ Emperor และ Imperium ได้รับกลับคืนมาก็คือการสนับสนุนในการสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีใหม่ๆแก่กองกำลังแห่ง Imperium นอกจากนี้แมคคานิคัมยังเป็นหนึ่งในไม่กี่องค์กรที่ได้รับอนุญาตให้คงสถานะกึ่งอิสระอยู่ภายในจักรวรรดิซึ่งถือเป็นสถานะที่หาได้ยากมากๆถ้าเราพูดถึง Imperium Emperor ยังมอบกลุ่ม Navigator ใหม่ให้กับแมคคานิคัมเพื่อให้พวกเขาสามารถเดินทางผ่านวอร์ปได้อีกครั้งเพื่อค้นหา STC ที่เป็นตำนานทั้งหมดนี้กลายเป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาซึ่งกันและกันระหว่างแมคคานิคัมและ Imperium และนำไปสู่การสร้างพันธมิตรระหว่างทั้งสองฝ่ายและนี่เองคือจุดเริ่มต้นของยุคมิลเลนเนียมที่ 31 เมื่อดาวอังคารได้เป็นพันธมิตรกับ Imperium ของ Emperor กองทัพสงคราม Legionis Astartes ได้ขยายตัวอย่างมหาศาลแมคคานิคัมจะเป็นผู้จัดหา Battle Barges ซึ่งเป็นเรือรบขนาดใหญ่สำหรับขนส่งเหล่า Space Marine ไปทั่วทั้งกาแล็กซีนอกจากจะนำเสนอยานรบขนาดมหึมาแล้วแมคคานิคัมยังได้แจกไททันซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องจากสงครามที่ทรงพลังที่สุดที่เคยสร้างมาการปรากฏตัวของไททันในระบบดาวที่เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์สิ่งนี้ก็เพียงพอที่จะหยุดการขัดขืนและสงครามได้แล้วการเผชิญหน้ากับศัตรูที่เกินความเข้าใจของประชาชนธรรมดาจะทำให้พวกเขาตระหนักว่าไม่มีความหวังที่จะป้องกันไม่ให้กองกำลังของอิมพีเรียมนั้นบรรลุเป้าหมายของพวกเขาสงครามครูเสดนี้เริ่มต้นภายใต้การนำขององค์ The Emperor เองโดยที่พระองค์ควบคุมกองเรือขนาดใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยแอสตาเตสและเมื่อสงครามครูเสดก้าวหน้าไปและเหล่าไพรมาสนั้นได้ถูกค้นพบกองกำลังสำรวจเหล่านี้จะมีจำนวนเป็นพันๆกองและก่อนที่เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับช่วงสงครามครูเสดนี้ซึ่งผมจะพยายามย่อให้สั้นที่สุดก่อนอื่นผมขอพูดถึงแอสตาเตสหรือที่รู้จักกันในนาม Space Marines ยังคงมีความเข้าใจผิดที่พบบ่อยเกี่ยวกับ Space Marine นั่นก็คือการที่พวกเขาสวมเกราะที่ดูเหมือนกันหรือคล้ายกันและถูกสร้างขึ้นจากการดัดแปลงพันธุกรรมหรือเติบโตจากตัวอ่อนในห้องปฏิบัติการ
ทำให้ดูเหมือนพวกเขาไม่มีบุคลิกหรือความแตกต่างระหว่างกันมากนักบ่อยครั้งที่มีการสันนิษฐานว่า Space Marines จะปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะส่งผลเสียอย่างไรทั้งที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นนักรบที่เหนือชั้นที่สุดในจักรวาลและไม่มีความลังเลทั้งสองความเชื่อนี้ผิดถนัด Space Marine แต่ละคนยังคงเป็นบุคคลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีลักษณะนิสัยและหลักการส่วนตัวในบางส่วนมีเอกสารบันทึกเหตุการณ์มากมายที่แสดงให้เห็นว่าธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ของพวกเขาเองมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแม้ว่าพวกเขาจะถูกขนานนามว่าเป็นซูเปอร์ฮิวแมนแต่ในที่สุดแล้วพวกเขาก็ยังคงเป็นมนุษย์และด้วยเหตุนี้ The Emperor จึงเห็นว่าจำเป็นต้องมีตำแหน่งอาวุโสที่แอสตาเตสสามารถใช้เป็นจุดอ้างอิงในการหารือในเรื่องศีลธรรมเพื่อเข้าใจในจุดประสงค์และภารกิจของพวกเขาบางครั้งก็เพื่อให้คำแนะนำที่เกินกว่าคำสั่งทางการทหารในระหว่างสงครามครูเสดนี่คือจุดเริ่มต้นของ Imperial Iterator ซึ่งเป็นนักปราศัยที่มีความสามารถในการโน้มน้าวใจมากที่สุดใน Imperium Iterator เป็นผู้เชี่ยวชาญในการโน้มน้าวความคิดเห็นของฝูงชนและพวกเขาได้ให้คำปรึกษาแก่ Space Marine ในขณะที่เดินทางข้ามกาแล็กซีบทบาทของพวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่นั้นแต่มีความสำคัญตั้งแต่เริ่มต้นของสงคราม The Great Crusade พวกเขาถูกแต่งตั้งให้อยู่ร่วมในกองกำลังสำรวจเพื่อช่วยในการรวมมนุษยชาติให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันและโน้มน้าวอารยธรรมมนุษย์ที่หลงทางไปแล้วให้หันมาเข้าข้าง Imperium The Emperor นั้นมอบหมายให้ Iterators แพร่กระจาย Imperial Truth ซึ่งเป็นความจริงเช่นการปฏิเสธความเชื่อทางศาสนาเพื่อสนับสนุนการปกครองแบบโลกียวิสัยและหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นเกี่ยวกับอำนาจและทรัพยากรสิ่งเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นอุปสรรคที่สำคัญและตรงข้ามกับเป้าหมายของ Imperiumไพรมาชคนแรกที่ได้กลับมารวมตัวกับกองเรือ Imperial คือฮอรัส ลูเปอร์คอลแห่ง Luna Wolf ตัวของฮอรัสนั้นชื่นชมในผลงานของ Iterator เป็นอย่างมากจนถึงกับขอให้พวกเขาช่วยอบรมกัปตันและเหล่าทหารของ Luna Wolf ด้วยฮอรัสนั้นเชื่อว่าเมื่อสงคราม The Great Crusade ได้สิ้นสุดลงเหล่าแอสตาเตสที่ยังอยู่จะต้องหาวิถีชีวิตและบทบาทใหม่เพื่อใช้ชีวิตในยามสงบในช่วง Great Crusade Iterator ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือไคริล ซินเดอร์แมนซึ่งเป็น Iterator ชั้นนำที่ทำงานบนเรือรบของฮอรัสเขาเป็นที่เคารพและมีอิทธิพลในการชี้แนะให้ทหารต่างๆเห็นถึงความสำคัญของ Imperial Truth Iterator ถือเป็นบรรพบุรุษของตำแหน่งคอมมิสซาร์ใน Imperial Guard และ Chaplain ของเหล่าแอสตาเตสพวกเขาทั้งสองกลุ่มนี้มีบทบาทในการให้คำแนะนำทางจิตวิญญาณและจริยธรรมแก่ทหารนอกเหนือจากการทำหน้าที่ในสนามรบซึ่งบันทึกที่มีการจดไว้แสดงให้เห็นว่าพวกเขามักจะตั้งคำถามเกี่ยวกับจริยธรรมจุดประสงค์และแม้แต่ความถูกต้องทางศีลธรรมของตนเองถึงแม้ว่าแอสตาเตสจะเป็นยอดมนุษย์กึ่งอมตะแต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกกำหนดให้ตายในการรบและแม้ชะตากรรมนี้จะถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแต่พวกเขาก็ไม่ใช่หุ่นยนต์ไร้ความรู้สึกอย่างที่หลายคนเข้าใจพวกเขานั้นเป็นตัวตนที่มีชีวิตของมนุษยชาติเป็นการกลั่นกรองจิตวิญญาณและความคิดที่สมบูรณ์แบบสำหรับใช้ใน The Great Crusade ของ Emperor เพื่อรวบรวมมนุษยชาติให้เป็นหนึ่งเดียวนี่เป็นปฏิบัติการในระดับมหากาพย์อย่างแท้จริงกองกำลังนับล้านนายทหารเรือนับหมื่นและเรือรบที่ถูกสร้างขึ้นโดยแมคคานิคัมนี่จะเป็นช่วงเวลาที่มนุษยชาติกำลังจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกาแล็กซีกองกำลังของจักรวรรดิประกอบไปด้วยทหารนายทหารเรือ
และที่สำคัญที่สุดก็คือกองทัพของแอสตาเตสพวกเขาถูกจัดระเบียบและแบ่งออกเป็นกองเรือสำรวจหรือ expeditionary fleets ที่ได้รับการสนับสนุนจากเรือรบหลายประเภทเช่นครูเซอร์เรือขนส่งทีมสอดแนมยานรบลำเลียงและอื่นๆอีกมากมายกองทัพนี้ถูกควบคุมโดย Emperor และ War Council ของเขาแต่ก็ยังมอบหมายให้บุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้นำของกองเรือสำรวจเหล่านี้อีกด้วยสิ่งที่สำคัญที่ควรจำไว้ก็คือกองกำลังเหล่านี้ไม่เพียงมีบทบาทในการสำรวจแต่ยังได้รับภารกิจที่สำคัญในการขยายจักรวรรดิและฟื้นฟูมนุษยชาติให้กลับมารวมกันได้อีกครั้งเวลามากมายผ่านไปในช่วง Age of Strife และข้อมูลที่ไม่อาจนับได้ก็สูญหายไปในกระบวนการนั้นกองกำลังของ Imperium ไม่รู้เลยว่าตำแหน่งที่ตั้งของอาณานิคมมนุษย์ทั้งหมดนั้นอยู่ที่ไหนบ้างและไม่อาจทราบถึงสถานะการมีอยู่ของพวกเขาอาณานิคมเหล่านั้นอาจถูกทำลายจากสงครามกลางเมืองการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จากเผ่าพันธุ์ต่างดาวหรือบางแห่งอาจขยายตัวจนไม่ต้องการความช่วยเหลือใดๆและ Imperium มีหน้าที่ต้องทำให้พวกเขายอมจำนนสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถรู้ได้อย่างชัดเจนถึงแม้จะมีการคาดการตำแหน่งของอาณานิคมมนุษย์ในอดีตซึ่งแมคคานิคัมนั้นสามารถให้ข้อมูลบางส่วนจากจารึกและตำราที่เกี่ยวกับที่ตั้งของอาณานิคมมนุษย์แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือพวกเขาต้องการทราบว่าที่ใดบ้างที่ซ่อนเทคโนโลยีโบราณที่ยังไม่ถูกค้นพบการเดินทางของกองกำลังสำรวจจึงต้องออกตามหาแม้แต่จากตำนานหรือข่าวลือไม่มีหินสักก้อนเดียวที่จะถูกปล่อยทิ้งไว้ในการค้นหาอารยธรรมที่สาบสูญของมนุษย์แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นการเดินทางภารกิจสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ต้องถูกดำเนินการเพราะแม้ว่าวาร์ปสตรอมจะสงบลงและอนุญาตให้การเดินทางข้ามระยะทางไกลนั้นกลับมาเป็นไปได้อีกครั้งกองเรือก็ยังต้องการนาวิเกเตอร์สเพื่อเป็นผู้นำเรือข้ามผ่านมิติวอร์ปและ Emperor มองเห็นว่าระบบนี้ไม่สมบูรณ์เพราะพระองค์นั้นมีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าในช่วงเวลานั้นบนโลก Emperor นั้นสั่งให้สร้าง Astronomicon ขึ้นโดยขอความช่วยเหลือของ Tech Priest จาก Mechanicum เข้ามาช่วยในโครงการนี้เป้าหมายของมันคือการให้ Emperor นั้นสามารถชี้นำสอดส่องและสั่งกองเรือนยิ่งใหญ่ของเขาจากเทอร่าได้ Astronomicon นั้นจะสร้างระบบให้ Emperor โฟกัสสะท้อนและกระจายสัญญาณพลังจิตและพลังงานออกไปอย่างกว้างไกลมันทำหน้าที่เหมือนประภาคารที่ไม่เคยสิ้นแสงให้เป็นจุดอ้างอิงสำหรับ Navigators ใช้ในการวางแผนการเดินทางของพวกเขาทั้งหมดนี่ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการประสบความสำเร็จของสงคราม The Great Crusade เพราะมันทำให้ Navigators นั้นสามารถเดินทางผ่านวอร์ปด้วยความเร็วที่สูงกว่าเดิมมากนอกจากนี้ Emperor ยังสร้าง Astropath ขึ้นมาอีกด้วยพวกเขานั้นคือไซเกอร์ที่ทรงพลังซึ่งมีหน้าที่หลักในการถ่ายทอดการสื่อสารจากกองทัพเรือกลับไปยังเทอร่าซึ่งเป็นที่ตั้งของสภาปกครองของจักรวรรดิเนื่องจากระยะทางนั้นกว้างใหญ่ระหว่างดวงดาวเหล่า Astropaths นั้นจะกลายเป็นสายสัมพันธ์เดียวที่เชื่อมต่อระหว่างเทอร่ากับอาณานิคมที่อยู่ห่างไกลอย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับเผ่าพันธุ์เอลดาความเสี่ยงที่แอสโตรแพธนั้นจะถูกครอบงำโดยปีศาจจากวอร์ปซึ่งจะทำลายไซเกอร์และเปิดทางให้พวกมันเดินทางเข้าสู่โลกแห่งวัตถุเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่ The Emperor ตระหนักดีโดยเฉพาะหลังจากที่ไพรมาชของพระองค์ถูกกระจายไปทั่วทั้งกาแล็กซีด้วยเหตุนี้แอสโตรแพธจะต้องผ่านกระบวนการที่โหดร้ายและรุนแรงในการเสริมความแข็งแกร่ง
ต่อการคุกคามจากสิ่งมีชีวิตในวอร์ปEmperor เองจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงและปกป้องจิตใจของพวกเขาให้กลายเป็นภาชนะที่แข็งแกร่งทำให้พวกเขานั้นใกล้เคียงคำว่าปลอดภัยจากอันตรายที่เกิดจากวอร์ปมากที่สุดกระบวนการนี้เป็นสิ่งที่เจ็บปวดและอันตรายอย่างยิ่งไซเกอร์หลายคนเสียชีวิตหรือกลายเป็นคนบ้าจากกระบวนการนี้และแม้ว่าพวกเขาจะรอดชีวิตมาได้แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทุกคนคือเส้นประสาทตาถูกทำลายเกินกว่าที่จะรักษาได้นั่นหมายความว่าแอสโตรพาธทุกคนจะตาบอดอย่างไรก็ตามจากมุมมองของ The Emperor นี่เป็นผลลัพธ์ที่จำเป็นเพราะพวกเขายังคงเป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานของจักรวรรดิและเมื่อความพร้อมทุกอย่างนั้นสมบูรณ์สงคราม The Great Crusade นั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยมีกองกำลัง Space Marine ร่วมรบไปกับกองกำลังนับแสนหรืออาจจะถึงล้านคนจาก Imperial Troops ซึ่งเป็นมนุษย์ที่รอดชีวิตจากความหายนะในอดีตและได้รับการฝึกฝนให้กลายเป็นกองกำลังต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพแม้จะถือว่าเป็นกำลังรบที่ถูกใช้สอยอย่างสิ้นเปลืองก็ตาม Imperial Guard หรือทหารราบของจักรวรรดิจะได้รับการเสริมกำลังและเติมทรัพยากรใหม่เมื่อพวกเขานั้นสามารถเชื่อมต่อกับอาณานิคมของมนุษย์ที่ถูกลืมหรือพิชิตได้อีกครั้งผลประโยชน์รองลงมาก็คือการเกณฑ์กองกำลังทหารท้องถิ่นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลัง Expeditionary Force ซึ่งวิธีนี้ช่วยลดศักยภาพในการก่อกบฏของดาวเคราะห์เหล่านั้นต่อกองกำลังของ Imperial ที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่บนแต่ละดวงดาวได้นอกจากนั้นในยุคเริ่มต้นนี้การจัดเก็บภาษีและบรรณาการต่อ Imperium แต่บ่อยครั้งที่ผู้บัญชาการของ Imperial ซึ่งประจำอยู่ในอาณานิคมใหม่ของจักรวรรดิมักต้องการเสบียงและทรัพยากรเพื่อใช้ในการสนับสนุนสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ระบบและอาณานิคมหลายแห่งต้องการความช่วยเหลือในการสร้างใหม่หรือบางครั้งอาจใช้เวลาหลายชั่วอายุคนที่ต้องผ่านการศึกษาและการอบรมจากเหล่า Iterators เพื่อทำให้พวกเขาปฏิบัติตาม Imperial Truth และภักดีต่อ Imperium อย่างไรก็ตามบางดาวเคราะห์ที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้และรอดพ้นจากความล่มสลายมาได้อย่างสมบูรณ์แบบกลับยินดีต้อนรับกองกำลังของจักรวรรดิที่มาถึงด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างและมองว่าพวกเขานั้นคือพี่น้องที่รอคอยมานานพวกเขาจะจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่และให้การสนับสนุนทันทีสิ่งนี้สร้างความภูมิใจและความพึงพอใจอย่างมากให้กับกองกำลังสำรวจที่ยินดีเป็นอย่างยิ่งในการต้อนรับพี่น้องของพวกเขากลับคืนสู่ Imperium เหตุการณ์เหล่านี้ถือเป็นความโชคดีที่จะได้พบเจอเนื่องจากหลายๆโลกในจักรวาลกลับกลายเป็นเพียงดินแดนรกร้างที่ถูกทำลายมาเนิ่นนานเหลือเพียงซากปรักหักพังที่บอกเล่าว่าเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่นหรือในบางแห่งก็พบว่าถูกครอบครองโดยระบอบเผด็จการที่โหดเหี้ยมจำเป็นต้องใช้เวลาหลายวันหรือแม้แต่หลายสัปดาห์ในการโจมตีทางอวกาศและภาคพื้นดินเพื่อปราบและพิชิตเผด็จการจอมปลอมเหล่านี้มากกว่านั้นลัทธิศาสนาและความเชื่อจะถูกเน้นย้ำเป็นพิเศษว่าจะต้องถูกทำลายในทุกอารยธรรม The Emperor จะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้เข้ามาคุกคามหรือเป็นภัยต่อ Imperium ได้เนื่องจากพระองค์ทรงมีส่วนรับผิดชอบและเคยได้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ต่อมนุษยชาติมาแล้วเมื่อหลายพันปีก่อนในยุคแรกของมนุษย์ The Emperor ยังมีรับสั่งอีกว่าเมื่อเดินทางไปถึงโลกใหม่ใดๆหากมีการค้นพบไซเกอร์บุคคลเหล่านั้นจะถูกนำส่งกลับเทอร่าโดยมีการอารักขาจากหน่วยงานลับในการเดินทางกลับสู่เทอร่านั้นพวกเขาจะต้องถูกทดสอบอย่างเข้มงวดจนถึงที่สุดบางคนต้องตายจากการทดสอบหรือถูกประหารเพราะสภาพจิตใจไม่มั่นคงเพียงพอขณะที่คนอื่นๆ
สูญเสียความสามารถทางจิตใจไปอย่างสิ้นเชิงระหว่างการทดสอบอันโหดร้ายเหล่านี้โชคชะตาของบุคคลเหล่านี้ในเวลานั้นยังไม่เป็นที่เปิดเผยอย่างไรก็ตามในภายหลังพบว่าหากผู้ใดพิสูจน์ได้ว่าตนมีพลังทางจิตที่แข็งแกร่งและสามารถควบคุมมันได้พวกเขาจะถูกคัดเลือกเป็นส่วนหนึ่งของโครงการในการสร้างแอสโตรแพดโดย Emperor สำหรับไซเกอร์รุ่นใหม่ที่มีพลังมหาศาลพวกเขาจะถูกส่งต่อไปยังบาง Space Marine Legions ซึ่งได้เริ่มโครงการไรบาริอัสเพื่อสร้างนักรบแอสตาเตสที่สามารถใช้พลังจิตอย่างมหาศาลได้อย่างไรก็ตามบุคคลอื่นๆนั้นกลับหายไปจากบันทึกทั้งหมดสงครามครูเสดนั้นดำเนินไปหลายศตวรรษครอบคลุมทั่วทั้งกาแล็กซีและในที่สุดเหล่าไพรมาชก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งและได้รับมอบตำแหน่งในสงครามครูเสดและ Imperial War Council อย่างเหมาะสมอย่างไรก็ตามตัวตนของไพรมาชเหล่านี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการในงานระดับบริหารเช่นนี้พวกเขานั้นจะมีศักยภาพสูงสุดเมื่อได้อยู่ท่ามกลางเหล่าแอสตาเตสของตนและนำทัพในแนวหน้าดังนั้นหน้าที่ในการบริหารจัดการสงครามครูเสดจึงตกเป็นของเหล่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารหนึ่งในบุคคลสำคัญที่กลับมามีบทบาทอีกครั้งก็คือมัลคาดอร์ เดอะ ซิจิไลท์ซึ่งกลายเป็นเสาหลักในการดำเนินงานสงครามครูเสดและเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ซื่อสัตย์และทรงคุณค่าที่สุดของ Imperial Council พลังอำนาจของ Imperium ในขณะนี้ได้มาถึงจุดสูงสุดแล้วดูเหมือนจะไม่มีสิ่งใดที่สามารถคุกคามทำลายหรือทำให้ความรุ่งโรจน์และพลังอำนาจของ Imperium of Man ที่เพิ่งกลับมารวมตัวกันอีกครั้งนั้นสั่นคลอนได้สงครามครูเสดนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากจน The Emperor ตัดสินใจว่าสามารถกลับไปยังเทอร่าได้อย่างเต็มที่เพื่อจัดการกับแผนการต่างๆของพระองค์ที่นั่นและทำงานในโครงการลับใหม่ๆไพรมาชของพระองค์มีความสามารถเพียงพอที่จะทำภารกิจที่เหลืออยู่ซึ่งเป็นเพียงการลาดตระเวนและรักษาความปลอดภัยของอาณานิคมชายขอบให้เสร็จสิ้นและนำสงครามครูเสดที่ยาวนานไปสู่ข้อสรุปที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงหลังจากชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่อูลานอร์ The Emperor นั้นได้เลือกฮอรัส ลูเปอร์คอลซึ่งเป็นไพรมาชและผู้บัญชาการของลูน่าวูฟขึ้นดำรงตำแหน่ง War Master ตำแหน่งนี้เป็นสิ่งยืนยันว่าเขาจะเป็นผู้นำกองทัพของ Imperial แทน Emperor รวมถึงเหล่าไพรมาชและกองกำลังอื่นๆของ Imperium ทั้งหมดจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของ War Master ราวกับว่ามันเป็นคำสั่งจากองค์ Emperor เองไม่ใช่ว่าไพรมาชทุกคนจะรู้สึกสบายใจนักกับการตัดสินใจของ Emperor ในการมอบตำแหน่ง War Master ให้กับฮอรัสและยังรู้สึกแปลกใจกับการที่ Emperor นั้นเลือกที่จะละทิ้งพวกเขาและกลับไปยังเทอร่าหากมองจากบุคลิกและความแข็งแกร่งของพวกเขานี่อาจดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่น่าประหลาดใจแต่จริงๆแล้วมันแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ที่พวกเขามีกับ Emperor อาจไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิดบางคนก็รู้สึกงุนงงว่าทำไม Emperor นั้นเลือกที่จะละทิ้งพวกเขาไปในช่วงที่ชัยชนะของสงครามนั้นใกล้แค่เอื้อมมือแม้ว่าฮอรัสนั้นจะเป็นปรมาจารย์ในด้านการทหารแต่เขาก็เป็นที่รู้จักในเรื่องการทูตที่ยอดเยี่ยมและความมีเสน่ห์เขาจึงเลือกที่จะพูดคุยกับไพรมาชพี่น้องของเขาแต่ละคนฮอรัสนั้นใช้ทักษะความเข้าใจและเสน่ห์ของเขาในการเข้าถึงนิสัยเฉพาะตัวของไพรมาชแต่ละคนและสร้างความมั่นใจให้พวกเขาว่าแม้ว่า Emperor จะประทานเกียรติยศอันยิ่งใหญ่นี้ให้กับฮอรัสแต่สุดท้ายแล้วมันคือพาราดอนภาพที่จะนำไปสู่ชัยชนะสูงสุดการพูดคุยของฮอรัสช่วยระงับความไม่พอใจบางส่วนได้แต่ไม่ใช่เพียงไพรมาชเท่านั้นที่รู้สึกสับสนกับการละทิ้งของ Emperor และในที่สุดเมื่อรวมกับเหตุการณ์ที่โชคร้ายอื่น
สิ่งนี้ก็จะนำไปสู่หายนะครั้งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติในประวัติศาสตร์ของมนุษย์มีหลายครั้งที่การปิดบังข้อมูลทำให้เกิดความหายนะและยุคนี้ของมนุษยชาติก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นการตัดสินใจของ Emperor ที่จะไม่บอกให้ Space Marine รู้ถึงพลังมืดของ Chaos โดยคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นผลดีต่อพวกเขานั้นกลับเป็นจุดอ่อนสำคัญและแม้กระทั่งทุกวันนี้ประชากรส่วนใหญ่ของ Imperium ก็ยังคงไม่รู้ถึงความมืดมิดที่ซ่อนอยู่ใน Immaterium The Emperor ไม่เคยให้เหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมพระองค์ถึงเลือกที่จะปิดบังความจริงเกี่ยวกับพลังแห่ง Chaos จาก Primarch และ Space Marine ของพระองค์บางทีท่านอาจจะเชื่อว่ามนุษย์นั้นอ่อนแอต่อการถูกล่อลวงโดยอำนาจอันง่ายดายและรวดเร็วที่ Chaos เสนอให้อย่างไรก็ตามการที่เหล่านักรบแอสตาเตสไม่ได้รับรู้ถึงภัยคุกคามนี้ก็กลับกลายเป็นหายนะที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แอสตาเตสลีเจียนเคยพบเจอเพียงเบาะแสและคำเตือนลึกลับบางประการในโลกมนุษย์ที่สูญหายไปพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบในสายลมหรือแม้แต่การครอบงำทางจิตใจของทหารแต่ก็ไม่มีใครตระหนักถึงภัยที่แท้จริงกระทั่งฮอรัสและกองทัพลูน่าวูฟพบกับหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับพลังมืดเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับอาณานิคมมนุษย์ที่สูญหายแต่ยังคงมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างสูงที่เรียกว่า Interrex เมื่อกองยานเดินทางไปยังโลกของ Interrex พวกเขาได้เจรจาอย่างสันติเป็นเวลานานและนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเหล่า Space Marines โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮอรัสนั้นไม่ชอบที่จะเข้าสู่การรบหากมีทางเลือกที่จะใช้วิถีแห่งทางที่สงบได้แม้ว่าภารกิจของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความศรัทธาใน Imperial Truth แต่พวกเขาก็ยังคงเลือกทางสันติอยู่เสมอหากทำได้อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดสิ่งที่ยอมรับได้สำหรับกองยานของพวกเขาก็คือ Imperial Truth เท่านั้นในการพบปะครั้งนี้เกาวีโลเคนกัปตันลำดับที่10ของลูน่าวูฟและสมาชิกของกลุ่มโมนิวัลซึ่งเป็นกลุ่มพาราดอนที่มีความใกล้ชิดกันและไม่ถูกกฎหมายตามกฎของจักรวรรดิแต่ฮอรัสได้อนุญาตให้กลุ่มนี้มีตัวตนอยู่เพื่อให้คำปรึกษาในเรื่องสำคัญโลเคนนั้นได้เข้าร่วมกับคณะของวอร์มาสเตอร์ระหว่างการเจรจากับอินเทอร์เร็กซ์และเขาถูกดึงเข้าสู่การสนทนาอย่างไม่เป็นทางการกับหนึ่งในทหารยามของ Interrex ซึ่งยอมรับว่า Interrex เคยต้องระมัดระวังตัวในการติดต่อกับเผ่าพันธุ์ใหม่ๆที่มาเยือนเนื่องจากพวกเขาหวาดกลัวต่อการแปดเปื้อนของ Chaos การที่ Interrex พูดถึง Chaos เป็นครั้งแรกนี้ทำให้โลเคนและกองทัพของเขาได้รับรู้ถึงภัยคุกคามนี้แต่พวกเขาก็ยังไม่เข้าใจอย่างแท้จริงถึงความหมายอันร้ายแรงของมันเป็นที่ประจักษ์ว่าอาณานิคม Interrex ได้มีการติดต่อเผ่าพันธุ์ซีนอสอย่างเอลดาในช่วง Age of Strife พวกเขาอธิบายถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเอลดาว่า Chaos เป็นภัยคุกคามที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้มันไม่ใช่สิ่งที่จะปรากฏออกมาในรูปแบบที่โหดร้ายหรือโจ่งแจ้งตั้งแต่แรกแต่กลับคืบคลานเข้ามาอย่างลึกลับพวก Interrex นั้นกลัวว่า Chaos จะเข้ามาหาพวกเขาในฐานะมิตรค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่ความไว้วางใจแล้วจึงทำลายพวกเขาอย่างโหดเหี้ยมจากภายในโลเคนนั้นรู้สึกหวั่นไหวกับการเปิดเผยที่ไม่เคยรู้มาก่อนเหล่านี้แต่ภายหลังวอร์มาสเตอร์ฮอรัสก็รับรองกับเขาว่าไม่มีความชั่วร้ายที่แท้จริงใดๆในกาแล็กซีแล้วเรื่องนี้ก็จบลงแค่นั้นแต่เมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยได้ถูกปลูกลงในใจของโลเคนและเขานั้นไม่สามารถสลัดความรู้สึกนี้ออกไปได้เขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติกำลังเกิดขึ้นแต่ก่อนที่เขานั้นจะมีโอกาสติดตามและสำรวจข้อสงสัยนี้
ก็เกิดเหตุการณ์โจรกรรมในพิพิธภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ของ Interrex มีดที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงที่รู้จักกันในชื่อว่าอนาเทมถูกขโมยไปเหตุการณ์นี้ทำให้สมาพันธ์ Interrex โกรธเคืองเป็นอย่างมากแม้ว่าฮอรัสนั้นจะขอร้องให้ใช้ความยับยั้งชั่งใจและพูดคุยกันดีๆแต่การเจรจาระหว่างสองฝ่ายก็ล้มเหลวและกลายเป็นความขัดแย้งอย่างเต็มรูปแบบระหว่าง Luna Wolf และกองกำลังของ Interrex ในท้ายที่สุด Space Marines ของฮอรัสเป็นฝ่ายชนะแต่เป็นชัยชนะที่ฮอรัสนั้นไม่ได้รู้สึกยินดีเลยเพราะมันเกิดจากความเข้าใจผิดและเป็นความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นเลยนี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของเหตุการณ์ที่เริ่มสร้างปัญหาในใจของฮอรัสซึ่งความไม่สบายใจของเขาก็แผ่กระจายไปยังไพรมาชคนอื่นๆรวมถึงกลุ่มมอร์นิวอลและกองทัพลีเจียนอื่นๆโดยที่ฮอรัสไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ต่างๆได้ถูกจุดชนวนขึ้นแล้วและมันไม่อาจหยุดยั้งได้แล้วทำไมเหตุการณ์เหล่านี้ถึงสำคัญนักเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าในช่วงเวลานั้น Space Marine ส่วนใหญ่แทบไม่มีความรู้เกี่ยวกับ Chaos เลยหรือถ้ามีมันก็เป็นเพียงข้อสงสัยเล็กน้อยที่ง่ายต่อการเพิกเฉยด้วยคำอธิบายของ Iterators พวกเขาไม่รู้เลยถึงธรรมชาติที่แท้จริงหรือความสามารถของพลังชั่วร้ายที่เรียกว่า Chaos แต่ในทางกลับกัน The Emperor กลับเข้าใจดีถึงพลังมืดของ Chaos นี้ที่ได้ทำลายล้างเอลดาและกินพื้นที่อาณานิคมของมนุษย์มากมายในช่วง Age of Strife แล้วเรื่องนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องที่แปลกที่ The Emperor เลือกที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลนี้ให้กับ Astartes และที่สำคัญคือไพรมาชของพระองค์ให้ได้รับรู้เพื่อที่พวกเขาจะได้เตรียมป้องกันตนเองจากความมืดของ Chaos ได้ดีที่สุดบางที Emperor อาจจะกลัวว่าความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากวอร์ปจะสร้างอันตรายมากกว่าประโยชน์จึงเลือกที่จะปกปิดทุกข้อมูลเกี่ยวกับ Chaos แต่การผสมผสานระหว่างการเวลาความสงสัยการถูกปฏิเสธความอิจฉาและความโลภที่หมักหมมอยู่ในมุมต่างๆของกองทัพแอสตาเตสจะพิสูจน์ให้เห็นว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ไม่ฉลาดในที่สุดเป็นยังไงกันบ้างครับยาวไหมครับกับเรื่องราวที่จะนำเราไปสู่จุดเริ่มต้นของความหายนะแห่งฮอรัสเฮเรซีการตัดสินใจที่ผิดพลาดความสงสัยและพลังมืดแห่ง Chaos ที่ซ่อนอยู่ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของ Imperium อย่างไรผมไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าคลิปนี้จะยาวขนาดนี้แต่ผมขอบอกไว้ก่อนว่าเนื้อหาเรื่องราวของ Emperor และจักรวรรดิ Imperial of Man นั้นยาวและเยอะมากๆครับและคลิปนี้เป็นเพียงช่วงแรกของเนื้อหาที่จะมีถึง4 EP ครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดเข้มข้นของจักรวาล Warhammer 40K ตอนต่อไปนะครับมากกว่านั้นถ้ามีเนื้อหาในส่วนใดขาดตกบกพร่องผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและเช่นเคยถ้ามีข้อเสนอแนะติชมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์อีกเช่นเคยส่วนท่านใดอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับจากขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบน Brush and Bolter ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ